นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการติดตามรายการเรามาตลอดนะฮะก็จะทราบดีว่าเราก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับทุกรัฐบาลนะฮะวงเล็บนะทุกรัฐบาลนะครับไม่ใช่เจาะจงว่าเป็นรัฐบาลไหนแต่เราเป็นสื่อมวลชนเราก็วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนก็มีบางมุมนะฮะที่เราก็ชมเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนฟีลลิ่งคุณผู้ชมหน่อยเปลี่ยนฟีลลิ่งไปอีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมฟีลลิ่งของการชมรัฐบาลครับผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าวันนี้รายการถกไม่เถียงเราจะขอตั้งตัวเองว่าเป็นกองเชียร์แถวหน้ารัฐบาลครับและแขกรับเชิญของผมนะฮะก็ได้รับการบรีฟจากทีมงานของผมนะครับว่าเรามาดูหน่อยนะฮะว่ารัฐบาลมีมุมดีๆนะมีโครงการดีๆอะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้วเราอาจจะไม่ทราบเรามาขยายกันหน่อยนะครับก็ต้องยอมรับว่าหันไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่เรื่องราวการบริหารบ้านเมืองช่วงเวลานี้มันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะครับหันไปทางนี้ก็มีคนด่าหันไปทางนู้นก็มีคนตำหนิกดดันไหมครับกดดันสิครับก็เหมือนน้องๆทีมงานของผมแหละพี่ทินถ้าพี่จะเอาแต่ด่าพวกเราเอาแต่ตำหนิพวกเราบางทีมันก็ทำให้เหี่ยวใจนะใจเหี่ยวไม่ไหวทำงานต่อไม่ดีแล้วงานมันจะออกมาดีเหรอครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าเรามัวแต่ด่าแล้วรัฐบาลจะเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนมาทำงานได้จริงล่ะครับเพราะมัวแต่นั่งไล่แก้แต่ปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นถืออีกหนึ่งวันนะฮะว่าเราจะเป็นกองเชียร์แถวหน้าของรัฐบาลครับเอาแหละเรามาดูกันนะฮะว่ามุมดีๆของรัฐบาลนะครับมีมุมไหนบ้างที่เราจะพูดคุยกันได้กับตัวตึงนักวิเคราะห์การเมืองนะครับเอาท่านแรกก่อนนะครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและแน่นอนฮะอดีตท่านก็เคยเป็นสสเป็นโฆษกด้วยนะฮะท่านศักดานพประสิทธิ์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านนะฮะเพราะท่านเป็นกรรมการวิสามัญนะฮะพิจารณางบประมาณของกทม 2570 นะฮะในสัดส่วนของปชน.พรรคประชาชนอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณทินครับอาจารย์ผมยังเรียกอาจารย์เป็นนักวิชาการอิสระได้ไหมได้นักวิเคราะห์การเมืองอิสระได้ครับแล้วผมเล่าด้วยว่าที่ผมเป็นกรรมการเนี่ยต้องถือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ประหลาดด้วยนะคุณทินประหลาดยังไงฮะคือรอบนี้ผมโดนเชิญจาก2ฝัก2ค่ายนะครับค่ายที่1คือพรรคประชาชนแล้วค่ายที่2ก็คือกลุ่มคนทำงานซึ่งกลุ่มคนทำงานเนี่ยก็ใกล้ชิดกับอะไรยังไงก็พอนึกออกกันอยู่เพราะฉะนั้นคือปกติผมไม่ค่อยจะไปรับตำแหน่งพวกนี้เพราะผมกลัวว่ามันจะโดนโยงเป็นเรื่องการเมืองแต่ว่าผมว่ารอบนี้มันเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ที่ทั้งพรรคประชาชนแล้วก็กลุ่มคนทำงานก็เชิญผมก็เลยตอบรับไงครับเพราะว่าถ้าเกิด2กลุ่มเขาเชิญเราเนี่ยแปลว่าเราไม่ต้องเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอะไรแล้วเพียงแต่ว่าทั้ง2กลุ่มเชิญแต่ว่าคนเสนอเนี่ยมันเสนอได้แค่กลุ่มเดียวนะครับแล้วพรรคประชาชนเชิญมาเป็นที่แรกก็เลยไปโอเคคุณผู้ชมถ้าตอนนี้ชมรายการอยู่นะฮะทาง YouTube ของเรามีการโหวตนะครับเราถามท่านว่าผ่านมา4เดือนคุณพอใจกับการทำงานของรัฐบาลหรือไม่พอใจไม่พอใจกับเฉยช่วยกันโหวตให้หน่อยนะครับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเอาแหละเริ่มต้นกันก่อนนะฮะคุณศักดาเหนื่อยนะ เหนื่อยที่หัวข้อที่คุณให้บีเอาอย่างนี้คือเหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะจริงๆมันเป็นเป้าหมายของผมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วผมบรีฟทีมงานบอกว่าเรามาลองดูว่ามันมีอะไรที่เราสามารถที่จะเรียนเชิญของฝั่งรัฐบาลให้มาพูดเป็นเปิดพื้นที่ให้ไงไม่ใช่ว่ามีแต่แบบไปตำหนิเขาไปด่าเขาไปวิจารณ์เขาแล้วเหนื่อยแล้วรู้ไหมครับเหนื่อยในการเชิญคนมาออกรายการมากครับมีคุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยแล้วเชิญอาจารย์ศิโรจน์มาเนี่ย มันใช่เหรอ มันก็ต้องมีมุมดีๆบ้างแหละคุณศักดาใช่ไหมฮะพยายามนะเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับพรรคร่วมรัฐบาลต้องเหนียวแน่นเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวเล่าข่าวลือออกมาว่ามีสูตรใหม่ใช่ไหมสูตรแดงสูตรเขียวสูตรส้มรวมกันถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้ภาพที่มันปรากฏออกมาเขาเรียกว่าความแน่นแฟ้นของพรรคร่วมรัฐบาลผ่านการแสดงภาษากายของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลกับคุณหนิมคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณผู้ชมครับอันนี้
เป็นภาพที่สร้างความฮือฮาเลยนะฮะคุณผู้ชมมันสะท้อนว่ารัฐบาลของพวกเรารักใคร่ปรองดองกันดีสมัครสมานสามัคคีกันดีมากๆเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกกระแสข่าวสูตรผสมสีใหม่ส้มแดงเขียวอาจจะมีการสลับขั้วพลิกมาจับกันเพื่อที่จะล้มรัฐบาลคุณอนุทินแต่ดูภาพนี้คุณผู้ชมดูสิครับเรื่องราวสุดโรแมนติกคอมเมดี้นี้เกิดขึ้นขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามซักถามถึงความมั่นคงของเสถียรภาพของรัฐบาลและขอให้คุณอนุทินและคุณหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยจับมือโชว์สื่อเพื่อสยบข่าวรอยร้าวกันหน่อยแต่แทนที่จะแค่จับมือธรรมดาคุณอนุทินเลือกที่จะโผล่เข้าสวมกอดคุณจุลพันธ์อย่างรวดเร็วขณะนี้เอาตรงๆอ่ะคุณจุลพันธ์อาจจะตั้งตัวไม่ทันซะด้วยซ้ำบางคนก็บอกว่าคุณหนิมเนี่ยยิ้มแบบแห้งๆอ่ะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะยิ้มแห้งนะไม่แย่นะแต่คือสายตาอันอบอุ่นของคุณหนิมมันสะท้อนให้เห็นถึงความแน่นแฟ้นมิตรภาพที่แท้จริงของพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับทั้งสองท่านคุณศักดาวิเคราะห์หน่อยครับสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐบาลเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังทำอะไรแล้วไม่ถูกใจกับประชาชนเลยครับที่สำคัญก็คือคนเนี่ยสัมผัสได้ด้วยความเป็นอยู่ของเรื่องของปากท้องเรื่องเศรษฐกิจถ้าพูดง่ายๆมันยังไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลยทีนี้เราก็ต้องเข้าใจอยู่2ประเด็นคือประเด็นแรกก็คือรัฐบาลนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นอนุทินหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานอะไรเลยมาก็ง่วนที่จะเตรียมตัวเพื่อจะยุบสภาแล้วเราก็เลือกตั้งครับแต่หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ถ้านับระยะเวลาตามกฎหมายนะวันที่9 เมษายนเนี่ยเป็นวันที่โปรดเกล้านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้คณะและท่านอนุทิน2เนี่ยได้แล้วก็แถลงต่อสภาวันที่11 เมษายนแถลงนโยบายตามกฎหมายนั่นคือต้องถือว่าตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐบาลชุดนี้นะฮะชุดนี้ก็คือ11 เมษายนโอเคเข้าใจตรงกันนะถ้านับตัวเลขระยะเวลากลมๆตอนนี้เนี่ยถ้าถึง11นี้ก็จะ4 เดือน11 สิงหาโอเคในโลกของความเป็นจริงเนี่ยถ้าหากว่าไม่ชัดเจนในฐานะที่เป็นรัฐบาลเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผลักดันนโยบายได้โดยเต็มหรอกแต่เอาละรัฐบาลชุดนี้เนี่ยประกอบด้วยแค่2 พรรคเนี่ยถึงต้องกอดกันเนี่ยด้วยสมการตัวเลขมันมีความจำเป็นที่ตรงนี้ประกอบกับเรื่องนโยบายที่แถลงไว้มันเป็นภาพรวมทีนี้มันเกิดปัจจัยที่2เนี่ยสำคัญสถานการณ์ที่มันถูกลุมเล้าสั่งสมไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วรัฐบาลก็เลยกลายไปง่วนอยู่กับการแก้ปัญหาเดิมยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ถูกเรียกร้องและรัฐบาลนี้ถูกตีมากที่สุดอยู่2 เรื่องไม่ได้โจมตีนะแต่ชี้ให้เห็นว่า1 เรื่องของหัวสวก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดก่อนหน้านี้แล้วซึ่งตามมาถึงรัฐบาลนี้และรัฐบาลนี้ก็เป็นนัวเนียต้องไปแก้เรื่องที่2เรื่องเขากระโดงอย่างเนี้ยเป็นต้นแต่พอรัฐบาลพยายามที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเช่นการให้เงินไทยช่วยไทยพลัส60-40เดี๋ยวจะมีคุยถึงประเด็นนั้นด้วยมันมีข้อยุ่งยากที่ซับซ้อนหรือแม้กระทั่งการที่จะทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือคนจนคือคัดคนที่ควรได้รับการช่วยเหลือจริงๆแต่มันเกิดข้อยุ่งยากรัฐบาลก็กลายเป็นเรื่องที่อยากจะทำใหม่ก็มีแต่ทำแล้วยังนัวเนียอยู่2เรื่องที่รัฐบาลจะต้องไปแก้ปัญหาเดิมมันเลยทำให้เห็นว่ารัฐบาลอนุทิน2ในวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าหากว่าเรามองด้วยความเป็นธรรมนะความเป็นธรรมแล้วถ้าปล่อยระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่งแล้วรัฐบาลนี้ทำไม่ได้มันจะสะท้อนอยู่2 เรื่องเลย1รัฐบาลนี้ไม่มีศักยภาพไม่มีฝีมือตั้งคณะรัฐมนตรีมาแล้วไม่มีความสามารถข้อ2ในระหว่างที่ทำโครงการอะไรเกิดขึ้นนโยบายใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยส่อไปในทางทุจริตวันนี้เรื่องส่อไปในทางทุจริตยังไม่เห็นมีชัดเจนนะเป็นแค่ส่อทีมันก็เลยเกิดความเป้าหมายไงอันนี้ทีมงานผมได้บรีฟแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เราจะพูดถึงมุมดีๆของรัฐบาลบ้างอันนี้บรีฟแล้วนะฮะนี่บรีฟแล้วโอเคถ้าไม่บรีฟไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมครับอาจารย์ศิโรจน์มองให้ความเหนียวแน่นของรัฐบาลก็ยังต้องมีอยู่จากภาพที่สะท้อนออกมานี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาสามารถที่จะบริหารความสัมพันธ์ได้ดีถูกต้องไหมนอกเหนือจากปัญหาต่างๆที่เขาต้องคอยแก้แล้วเนี่ยคือเมื่อกี้ที่คุณทินเอาภาพในคลิปมารีเพลย์นะครับก็มีคุณอนุทินมีคุณจุลพันธ์นะครับมีโต้งศิริพงษ์แล้วก็มีคุณกวาง
มันก็ช่วยไม่ได้ที่ผมเนี่ยบังเอิญมีเบอร์โทรศัพท์ของทั้ง 4 คนมาเป็นเวลานาน ฮะ นะครับถ้าเกิดถามผมตรงๆผมก็เข้าใจว่าภาพนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับแน่นอนว่าคนเป็นรัฐบาลวันนี้เนี่ยทุกคนอยากให้รัฐบาลอยู่ยาวใช่ไหมครับแล้วก็มันก็มีความพยายามจะปล่อยข่าวเยอะว่าจะมีการแตกกันเองของเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการปล่อยข่าวว่าคุณทักษิณไปคุยกับคุณธรรมนัสนะครับอันนั้นมันคือข่าวที่มันมีการปล่อยกันนะครับในข่าวที่ปล่อยกันเนี่ยเรื่องระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยตอนนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับอันนั้นคือข่าวปล่อยแต่ว่าระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินซึ่งคำว่าสีแดงมันใหญ่กว่าเพื่อไทยเนี่ยไอ้ส่วนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่พอมีประเด็นว่าสีแดงฮึดฮัดฟึดฟัดกระฟัดกระเฟียกับสีน้ำเงินเนี่ยมีจริงนะครับแล้วก็มีการเล่นอะไรกันนอกแถวจริงแต่ว่าในระดับคนที่อยู่ในครม.เนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นถ้าคำถามว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นานไหมก็ผมก็พูดตรงๆว่าในฐานะที่ผมรู้จักทั้งคุณอนุทินและคุณจุลพันธ์แบบมีเบอร์โทรกันแล้วก็เพิ่งติดต่อ2คนนี้ในสัปดาห์นี้ทั้งคู่โอเค everything โอเค everything โอเคแต่ว่าดูการกอดคุณอนุทินเนี่ยเร็วไปหน่อยควรจะกอดให้มันคุณทินเวลาคุณกอดแฟนคุณกอดเร็วขนาดนี้ไหมท่านรีบไปหน่อยเพราะฉะนั้นท่านรีบไปทำภารกิจมีรออยู่เร็วกว่านี้ช้ากว่านี้นิดนึงก็ได้คุณจุลพันธ์ยังไม่ทันกอดกลับไงมีเดี๋ยวดูคุณจุลพันธ์นี่ว่าปุ๊บตบหลังกันนิดนึงคุณอนุทินต้องเป็นคนคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกก็ไปกอดคุณจุลพันธ์ต้องกอดกลับแบบให้มันแนบแน่นกว่านี้ช็อตนี้เร็วไปหน่อยคุณจุลพันธ์ยังตั้งตัวไม่ทันนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะอายุรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าวันนี้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยไอ้เรื่องประเภทเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะแตกกันเนี่ยยังไม่มีคุณอนุทินยังคุมสถานการณ์ได้อยู่นะครับส่วนหลังจากนี้มันจะมีการขยับอะไรเนี่ยผมคิดว่าในแง่การเมืองระหว่างสีคือต้องแยกเรื่องสีกับพรรคนะเรื่องสีเนี่ยมีการขยับแต่เรื่องพรรคไม่มีนะครับเพราะเรื่องพรรคมันจะขยับจริงๆก็ต่อเมื่อเรื่องสีมันไปจนถึงที่พรรคเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วงั้นผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับอย่างน้อยๆเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ยังโอเคอยู่ผมว่าใน1 เดือนเนี่ยยังโอเคเอา1 เดือนเองอะคืออย่าลืมว่าเสถียรภาพของรัฐบาลมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วเดือนสิงหาเนี่ยมันจะมีโจทย์ใหญ่เข้ามาหลายเรื่องหัวสวจะเป็นยังไงคดีกกตจะเป็นยังไงนะครับไอ้พอถึงเดือนถัดไปเนี่ยนะครับสถานการณ์จะเป็นอีกชุดหนึ่งหรือเปล่าแล้วอย่าลืมว่าไอ้การเคลื่อนไหวของคนซึ่งไม่ได้อยู่ในพรรคแต่เป็นแกนนำของแต่ละสีเนี่ยมันจะขยับยังไงนะครับวันนี้เราเพิ่งเห็นการขยับของคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคแต่สำคัญสำหรับทุกสีที่เขาขยับกันเพราะฉะนั้น1 เดือนหลังจากนี้เขาจะขยับกันยังไงมันไม่มีใครรู้ไงแต่ที่แน่ๆณตอนนี้ที่แน่ๆวันนี้ที่ภาพนี้เราเห็นคือคุณอนุทินยังไม่พร้อมยุบสภาคุณอนุทินถึงไปกอดคุณจุลพันธ์เพราะว่าถ้าปล่อยให้เรื่องของสีที่มันขยับเนี่ยมันลามไปจนถึงการที่เพื่อไทยขยับตามสีอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องเร่งยุบสภาซึ่งวันนี้เพื่อไทยก็ไม่พร้อมจะยุบสภาและคุณอนุทินเองก็คงยังไม่อยากยุบสภาก็ต้องมีการกอดกันเพราะฉะนั้นข้อดีของรัฐบาลชุดนี้คือก็ยังกอดกันเหนียวแน่น1 เดือนเนี่ยเราเจอเขาต่อโอเค1 ข้อดีแล้วคุณศักดาผมเปิดรายการมาที่บอกนะครับว่าเราพยายามที่จะมองในมุมที่เป็นมุมด้านดีบ้างของรัฐบาลไม่ใช่ว่าสักแต่ด่าอย่างเดียวนะฮะอย่างน้อยให้เห็นถึงเสถียรภาพณตอนนี้นะครับคืออย่างนี้คุณอนุทินบอกนะครับบอกว่าสีแดงผสมสีเขียวออกมาเป็นสีน้ำเงินอยู่ดีซึ่งภาษาการเมืองก็พยายามจะสื่อแหละบอกว่ายังไงเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ยังจะต้องเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ใช่หรือไม่คือผมทดลองทางวิทยาศาสตร์ขำๆไปก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับก็เอาเนี่ยครับโอ้ทินขนาดนี้เลยเหรอผมทำเองที่บ้านผมอยากรู้ไงว่าถ้าสมมุติเกิดเอาสีแดงสีเขียวสีส้มมาผสมกันมันจะออกมาเป็นสีอะไรไงปรากฏว่าพอผสมออกมาแล้วคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวให้เห็นเนี่ยเราผมเทแบบของจริงอันนี้นี่เป็นน้ำอัดลมนะผมยังไม่ได้อย่างอื่นผสมนะมันจะมาเป็นช้ำเลือดช้ำหนองไงก็นี่ไงมันไม่เห็นน่ากินเลยอ่ะมันดูแย่มากสีมันออกมาเป็นแบบเนี้ยมันเป็นสีเลือดแล้วสีน้ำตาลผมไม่รู้อ่ะสีน้ำตาลอ่ะผมก็ลองของผมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมว่าถ้า3 สีมาผสมกันจริงๆแล้วผมก็ลองชิมด้วยนะแล้วตอนที่คุณชิมเนี่ยภรรยาคุณเขาห้ามไหมไม่เขาไม่อยู่อ๋อคุณไม่กล้าชิมตอนเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนชิมเนี่ยเดี๋ยวดูสีหน้าผมเนี่ยชิมเสร็จปุ๊บโอเคพอแค่นี้ก่อนก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่ได้สื่ออะไรนะแค่แต่บอกพอผสมแล้วรสชาติมันก็ประหลาดนิดนึงนะครับแต่ผมว่าก็อย่างนี้แหละที่คุณทินทำเนี่ยก็มันก็สะท้อนภาวะแบบนี้แหละว่าแต่ละคนอย่างแดงหรือเขียวหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันมีความผืดผอมกันแต่มันก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องจับมือกันต่อในอนาคตมันเกี่ยวกับสัดส่วนที่คุณทินนำไปผสมไหมมันต้องเขียวน้อยแดงกลาง
อ๋อ ส้มเยอะอะไรเงี้ยนะ ผมอุตส่าห์จะเป็นกลางๆนะเอาให้มันเป็นสีเดียวกันนะ ศักดาอย่ามาโยงการเมืองสิผมแค่อยากรู้ว่าเขาพูดถึงสูตรสีเนี่ย โอเค ใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาคุณสิริกัญญาตันสกุลคุณไหมนะฮะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนและท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยนะครับก็ประกาศว่าลาบจำและเข็ดแล้วกับการโหวตสนับสนุนคุณอนุทินในอดีตนะฮะแล้วก็ปิดประตูร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยเด็ดขาดนะครับแต่หากพรรคเพื่อไทยและพรรคกล้าทำเสนอข้อเสนอตั้งรัฐบาลใหม่มาจริงๆอันนี้พร้อมพูดคุยนะครับซึ่งไม่รู้ไอ้พร้อมพูดคุยของคุณหมายแปลว่าอะไรแต่แน่นอนแหละพอท่านพูดออกมาอย่างนี้ก็เลยเป็นที่มาไงว่ามันเป็นไปได้ไหมจะมีสูตรนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากให้มีส่วนร่วมด้วยนะครับคุณผู้ชมช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหมครับอะไรที่คุณผู้ชมคิดว่าเราน่าจะให้กำลังใจและชื่นชมฝั่งของรัฐบาลโครงการอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่งเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับคือหนึ่งในนั้นก็คือ60-40อันนี้ผมถือว่าดีนะ60-40เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้ขยายเพิ่มเติมนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับท่านนายกอนุทินของเรานะครับเข้มแข็งดุดันฮะข่มขวัญกัมพูชาครับเพราะว่า14 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับอีกประมาณ6 วันข้างหน้าท่านมีกำหนดการเดินทางไปตรวจเยี่ยมกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาและจะขึ้นเครื่องบินรบ F-16 ด้วยนะครับเรื่องนี้ทำให้กัมพูชานี่ตื่นตูมขึ้นมาทันทีเลยนะครับเป็นอย่างไรพักสักครู่ครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับถกไปถึงช่วงนี้นะครับยังอยู่กับคุณศักดาและอาจารย์ศิโรจน์นะฮะอย่างนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศได้ประมาณสัก4 เดือนถูกต้องไหมที่คุณศักดานับตั้งแต่วันที่มีการแถลงนโยบายที่รัฐสภาถูกต้องไหมฮะนับวันนั้นเป็นวันแรกคือวันที่11 เมษายนจนถึงตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะครบ4 เดือนเต็มๆพอดีนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงนะฮะว่าปัญหามันมีอยู่ก่อนหน้าที่รัฐบาลนี้จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับบางเรื่องเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันหมกเม็ดมายาวนานมากนะครับแล้วเผอิญมันมาระเบิดในช่วงนี้ซึ่งถามว่าพอมันระเบิดในช่วงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องทวงถามก็ต้องถามหาว่าตกลงใครต้องรับผิดชอบก็ช่วยไม่ได้รัฐบาลชุดนี้บริหารประเทศอยู่ก็เลยโดนชี้นิ้วด่าแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยในบางเรื่องน่ะไม่ได้เป็นคนก่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ก็โดนชี้นิ้วแต่เอาเป็นว่าหนึ่งในปัญหานั้นคือชายแดนไทยกัมพูชาชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะแบบนะรุกรานเราแล้วก็มีแบบแย่เรานะพยายามที่จะแบบจี้เราให้เราหลุดนะฮะสุดท้ายท่านนายกอนุทินอีก6 วันข้างหน้าท่านมีกำหนดการเดินทางไปเยี่ยมกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาแล้วท่านจะขึ้นเครื่องบินรบ F-16 ด้วยนะครับเพื่อบินตรวจดูสภาพพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก่อนที่จะไปถามความคิดเห็นของทั้งสองท่านผมขอตัดภาพไปฝั่งกัมพูชาก่อนนิดเดียวฮะเพราะว่าพอคนกัมพูชาเห็นข่าวนี้ปั๊บปรากฏว่าทางฝั่งกัมพูชาตื่นตูมเลยนะครับและนำประเด็นนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเต็มที่อย่างเผ็ดร้อนนะครับโดยมองว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติอย่างมากเพราะโดยทั่วไปแล้วนายกรัฐมนตรีที่เป็นพลเรือนจะไม่ใช้เครื่องบินรบ F-16 ในลักษณะนี้โดยเฉพาะสถาบันวิสัยทัศน์เอเชียของกัมพูชาโดยประธานสถาบันเองนะครับก็คือนายเชงกิมลองถึงกับออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยบอกว่าการที่ผู้นำไทยจะขึ้นเครื่องบินรบ F-16 ไปบินลาดตระเวนชายแดนนั้นเป็นการแสดงท่าทีแข็งกร้าวละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเป็นประเทศที่ส่งเสริมสงครามและชอบใช้มาตรการทางทหารมาข่มขู่เดี๋ยวก่อนมันเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าที่ท่านนายกจะขึ้นเครื่องบินจะ F-16 จะกริปพินหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์คือมันเครื่องบินประเทศไทยนะครับคุณอนุทินก็เป็นนายกประเทศไทยน้ำมันของคนไทยเพราะฉะนั้นเครื่องบินไทยน้ำมันไทยนายกไทยไม่ได้หนักหัวเขมรนะครับเขมรไม่ต้องมายุ่งถ้าเกิดคุณอนุทินไปขับเครื่องบินของฮุนเซนค่อยมาว่าถ้าฮุนเซนเติมเครื่องบินในน้ำมันในเครื่องบิน F-16 ให้คนไทยเขมรค่อยมาว่าแต่นี่คือเรื่องของคนไทยอาจารย์ศิโรจน์คิดว่าทำไมอย่ายื่นปากข้ามประเทศโอเคอาจารย์ศิโรจน์คิดว่าทำไมกัมพูชาถึงเต้นขนาดนี้มันเป็นการส่งสัญญาณข่มขวัญให้เขารู้เลยใช่ไหมผมคิดว่าเขากังวลนะครับผมคิดว่าเขาคงจะตีความว่าไทยมีท่าทีที่ดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็คือการที่ผู้นำประเทศขับเครื่องบิน F-16 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบและเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสงครามไทยกัมพูชายุคนั้นมันมีคำว่าหย่อนคงหย่อนไคแล้วเครื่องบิน F-16 เป็นสัญลักษณ์ของการทำลาย
ฐานที่มั่นฐานกัมพูชาอย่างดุเดือดมากเนี่ยผมว่าสำหรับกัมพูชาเองก็ต้องตีความว่าวันนี้ไทยท่าทีเรื่องชาตินิยมเข้มนะครับนายกพร้อมจะเล่นบทผู้นำแบบทุบโต๊ะเองนะครับซึ่งในอดีตไม่มีใครเคยทำนะครับถามว่ากัมพูชากังวลไหมผมว่าเขากังวลแน่นะครับว่าถ้านายกเล่นบทขนาดนี้เนี่ยไอ้เรื่องตามแนวชายแดนของไทยเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นตามขนาดไหนอย่าใช้คำว่ากังวลเลยครับผมคิดว่าเขาใช้คำว่าเขากลัวดีกว่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้นำทำแบบนี้แปลว่าเรื่องชายแดนเนี่ยความเข้มข้นมันจะแรงขึ้นอีกเยอะคุณผู้ชมสังเกตนะครับต่อให้เราจะมีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันถูกต้องไหมครับห้ามหันกันด่ากันแต่ถ้ามาถึงชาติเมื่อไหร่แล้วก็ปกป้องอธิปไตยของชาติเมื่อไหร่แล้วก็เราพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวคือเรื่องไม่ได้บอกว่าจะรักชาติอย่าไปยุ่งเรื่องประเทศไทยอย่างนี้ด้วยคุณไปยุ่งเรื่องประเทศคุณเถอะแต่คุณไปหาทางให้คุณมีเครื่องบินรบแบบนี้เถอะไปเอาตังค์จากคุณเซนมาเถอะคือนายกไทยจะขับเครื่องบินไทยเนี่ยคุณมายุ่งอะไรอะตังเทาไปเอาตังค์เทาไปซื้อเครื่องบินรบแค่นั้นพอแต่ไม่ต้องมายุ่งเรื่องประเทศไทยคุณศักดามองว่านี่คือ move ที่ท่านนายกแสดงถึงความเด็ดขาดความใส่ใจแล้วก็ความพร้อมไหมของไทยในเรื่องของกัมพูชาไทยกัมพูชารัฐบาลอนุทิน 1รัฐบาลท่านนายกอนุทิน 2เนี่ยจุดขายที่ขายได้และขายได้เป็นจริงด้วยนะก็คือเรื่องของความรักชาติเรื่องของชายแดนแล้วก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องเดียวสังเกตไหมครับว่าก่อนหน้านี้ที่เราเห็นรัฐบาลเนี่ยแล้วมีปัญหาเนี่ยนะรัฐบาลนี้เนี่ยสามารถยกเลิก MOU ไงเพราะ MOU เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนไทยเกิดความรู้สึกว่าไทยจะเสียเปรียบไหมไทยจะเสียดินแดนไหมเสียทรัพยากรไหมเป็นการแบ่งปันกันระหว่างผู้นำในยุคนั้นๆไหมอะไรเงี้ยการยกเลิกนี้มันก็เป็นมุมสะท้อนว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะให้คนไทยมีความรู้สึกว่าไม่ตกอยู่ในฐานะเสียเปรียบกัมพูชานี่คือข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมันเป็นความต่อเนื่องกันระหว่างช่วงปลายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลท่านอนุทิน 1เนี่ยและมีการรบชายแดนเนี่ยความเข้มแข็งและความเข้มข้นในการรบแล้วสามารถที่จะยันจนสามารถทำให้กัมพูชาถอยร่นลงไปได้ยึดคืนในเนินต่างๆในแถวอุบลสุรินทร์ไปถึงระยองจันทร์ตราดอะไรเงี้ยได้เนี่ยนี่คือผมให้นะผลงานนะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ได้มาอวยกันนะแล้วก็มีจุดเดียวเป็นจุดเดียวนะชั่วโมงนี้ก่อนคือตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาเรากำลังจะพูดว่าผลงานรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลทำเรื่องนี้ได้เห็นเป็นเชิงประจักษ์อันนี้ต้องยอมรับกันผมอยู่ในฐานะมาวิเคราะห์มาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้มาอวยหรือไม่ได้มาโจมตีกับใครนะแต่เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงจับต้องได้มองเห็นได้ไม่ได้อวยแต่ถ้าถามกรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานรัฐบาลได้ไหมต้องถือว่าเป็นผลงานของรัฐบาลได้อันนี้แบบแฟร์นะแฟร์นะวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความจริงอ่ะแม้กระทั่งการที่โฆษกกองทัพเนี่ยพูดเมื่อสัก 2-3 วันนี้จากการที่มีสสฝ่ายค้านผมนี่สนิทฝ่ายค้านนะแน่นอนสิฮะคุณต้องสนิทกับฝ่ายค้านทีนี้เวลาไปพูดเรื่องบังเกอร์งบบังเกอร์อาจจะมองในมุมหนึ่งเรื่องของงบประมาณก็ดีในเรื่องของขีดความสามารถก็ดีจนกองทัพออกมาชี้แจงเนี่ยและเอาภาพมาให้เห็นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าข้อมูลในการที่จะมุ่งอภิปรายในเรื่องของชายแดนเนี่ยในเรื่องของบังเกอร์เนี่ยมันสู้ฝ่ายความมั่นคงคือสู้ของฝ่ายทหารเขาไม่ได้ที่กองทัพบกออกมาชี้แจงเอาอย่างนี้สู้ข้อเท็จจริงไม่ได้ดีกว่าใช่แพ้ข้อเท็จจริงถูกต้องไหมฮะแพ้ข้อเท็จจริงอาจารย์ศิโรจน์จะแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ผมว่าประเด็นนี้ดีมากเพราะเมื่อวานนี้เราคุยกันในรายการแล้วนะถูกต้องไหมฮะนี่คือเอางี้ย้อนสั้นๆนี่เป็นข้อเท็จจริงสสฉัตรใช่ไหมฮะของพรรคประชาชนเนี่ยนำภาพนี้บอกเนี่ยบังเกอร์งบประมาณเนี่ยบังเกอร์เขาบอกว่า 50,000 บาทต่อหลังใช่ไหมครับแต่สร้างออกมาจริงๆอ่ะมัน 35,000 แล้วมีส่วนต่าง 15,000 มันหายไปไหนแล้วดูสิแล้วมีคนส่งภาพนี้มาบังเกอร์แบบนี้เหรอแค่จามทีเดียวก็พังทลายลงมาแล้วกองทัพบกไม่ยอมสิครับสวนกลับโป๊ะเอาภาพบังเกอร์ตัวจริงมานี่อันนี้คือของที่พรรคประชาชนเอามาแชร์ใช่ไหมมาโชว์นะอาจารย์ศิโรจน์แต่ไปเจอบังเกอร์ตัวจริงของทางด้านของนี่อันนี้ต่างหากมันก็เลยกลายเป็นว่าแพ้ข้อเท็จจริงก็เลยเกิดคำถามวันนี้ผมถามทั้งในรายการวันนี้คุณเทพไทยนะฮะกับคุณรังสีมาบอกเฮ้ยตกลงเนี่ยมันคือ move ของพรรคประชาชนที่อาจจะเพลียงพล้ำในเรื่องของข้อมูลหรือ
จงใจออกมาสร้างอะไรหรือเปล่า ครับ มาสร้างกระแสอะไรหรือเปล่าอาจารย์ศิโรจน์มองประเด็นนี้ยังไงครับ คือผม สั้น ผมอ่านในโพสต์ล่าสุดคุณฉัตรแกก็ชี้แจงนะครับว่าที่แกโพสต์เนี่ยมันเป็นงานของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้มันพูดกันคนละเรื่องไงคือตอนแรกเป็นเรื่องของกองทัพแต่ว่าตอนนี้แกบอกมันเป็นเรื่องของของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับผมคิดว่าอันเนี้ย แล้วไอ้ข้อมูลนี้มันออกมาหลังจากที่โดนแย้งกลับไปหรือว่าออกมาก่อนนะ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันต้องคิดตรงนี้ไงครับ ใช่ก็นี่แหละครับผมว่าเป็นเรื่องรายละเอียดแต่ว่าโดยภาพรวมผมคิดอย่างนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากความตั้งใจร้าย ครับ คือผมคิดว่าหน้าที่ของสสเวลาเห็นข้อมูลแบบเนี้ยเหมือนเราเป็นคนไทยเห็นเราก็ต้องถามใช่ไหมว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยากให้ฐานปลอดภัย แต่ถ้าอยากให้ฐานปลอดภัยเนี่ยบังเกอร์แค่นี้ไม่พออคือต้องตั้งหลักให้ดีนะครับว่าการตั้งคำถามเนี่ยกับการหาเรื่องโจมตีเป็นคนละเรื่อง ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเราจะสับสนบทบาทเพราะฉะนั้นการที่สสเห็นภาพแบบนี้แล้วถามนี่ผมว่าดีสมมติผมเป็นประชาชนผมไปเห็นภาพแบบนี้ผมก็คงสงสัยว่าอ้าวตังค์ตั้งเยอะแยะไปปล่อยให้เกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง ก็กองทัพก็ชี้แจงกลับมา แต่มีสังคมบางส่วนก็บอกเฮ้ยคุณก็หาข้อมูลให้มันครบถ้วนก่อนที่จะออกมาแบบนี้มันทำให้เขาเสียหายนะ เพราะข้อมูลแบบนี้มันสามารถที่จะไปหาเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ ก็ ถ้าม ต้องชี้แจงกัน มอ นะครับผมมองว่าเป็นการตรวจสอบแบบปกตินะครับกองทัพเอ โอง เค ก็ต้องใจเย็นๆเพราะว่าสภาเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบกองทัพใช่ไหมครับก็ต้องมองว่าการตรวจสอบกองทัพก็เหมือนกับการตรวจสอบหน่วยงานราชการอื่น หน่วยงานราชการก็ต้องใจเย็นๆนะครับคือในที่สุดแล้วเนี่ยเรากำลังพูดถึงการตรวจสอบนะครับซึ่งฝ่ายตรวจสอบเขามีหน้าที่ตรวจสอบราชการ มันก็เหมือนกับวันนี้เราเห็นคุณวีระธีรพัฒน์ตรวจสอบการใช้งานการใช้เงินของโอท็อปเหมาะหรือเปล่านะครับหรือว่ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน มีการดึงเงินจากน้ำมันของประชาชนไปมากๆเนี่ยเหมาะไหม ครับ คือถามว่าหน่วยราชการโกรธไหมเวลามีคนตรวจสอบเนี่ยผมว่าทุกคนโกรธ แต่ว่าคนเป็นราชการก็ต้องตั้งหลักว่าการตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเลี่ยงไม่ได้ อันนี้ขอบคุณที่อาจารย์พูดประเด็นนี้เขาต้องใจเย็น ทุกคนต้องใจ เพราะ เย็ ยั น งไงเขาต้องโดนตรวจสอบอยู่แล้วแหละ คือในที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นฝ่ายตรวจสอบหรือฝ่ายราชการหรือฝ่ายกองทัพเนี่ยคือเจ้าของประเทศเท่ากัน ครับ เพราะแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่ โอเค ไม่เหมือนกันดังนั้นเมื่อฝ่ายตรวจสอบ ครับ ฝ่ายราชการชี้แจงนะครับ ฮะ แล้วก็จบตรงนั้น ฮะ อย่าตีกันคือ ครับ คือกองทัพกับประชาชนอย่าโกรธกันเวลามีการตรวจสอบกัน ประชาชนก็อย่าโกรธกองทัพ ครับ อย่าหาเรื่อง แต่กองทัพก็ยังหงุดหงิดประชาชนประเทศมันจริงๆมันอยู่กันง่าย อันนี้ผมรับฟังนะครับ แต่ผมขออนุญาตนิดนึงเพิ่มเติมนะฮะ ครับ อาจารย์ศิโรจน์กับคุณศักดาอย่างนี้ครับ ทางกองทัพอากาศนะครับ โดยท่านพลอากาศเอกประภาสสอนใจดี ท่านเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ออกมาชี้แจงกรณีที่เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีร่วมขึ้นบินบนเครื่องบินรบ F16 นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ท่านได้รับทราบถึงภารกิจหน้าที่ของนักบิน รวมถึงเห็นมุมมองจากห้องนักบินและสภาพการปฏิบัติการทางอากาศ และน่ารู้ทีมงานของผมน่ารักมากไปหาข้อมูลเพิ่มเติม คือถ้าพูดถึงภารกิจ มันก็เป็นไปตามกำหนด ซึ่งคุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ร่วมขึ้นบินกับเครื่องบินขับไล่ F16 ของกองทัพอากาศ ซึ่งก่อนหน้านี้คนนี้ใครครับ คุณทักษิณชินวัตรก็เคยร่วมภารกิจลักษณะเดียวกันนี้ในปี 2546 เพราะฉะนั้นท่านนายกอนุทินไม่ใช่นายกท่านแรกนะฮะที่ได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินรบแบบนี้ อันนี้คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติม ตอนนี้ถ้าเป็นภาพคุณทักษิณก็น่าสนใจเพราะในยุคคุณทักษิณในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันจำได้ไหมครับมีเป็นปัญหาที่มีการบุกสถานทูตไทย ครับแล้วก็ นะ เผา ครับ ส แล้ ถาน วก็ ทู มี ต การเผาสถานทูตเพราะฉะนั้นว่าผมว่ายิ่งมีเรื่องคุณทักษิณเคยขึ้นเนี่ยผมว่ากัมพูชาเนี่ยยิ่งหนาวเพราะว่า ครับ มันเป็นภาพที่นายกไทยจะขยับเวลาความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ค่อยดีนี่อ่านโพสต์สสชัดแกบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้คนที่มาชี้แจงแกเนี่ยคือกองทุนหไทยทิพย์กับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งแกบอกว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกองทุนหไทยทิพย์เนี่ยนะครับสสชัดแกบอกว่าเป็นหน่วยงานที่ตรวจทำงานได้ดี มีมาตรฐานนะครับแต่ว่าหน่วยงานที่แกถามเนี่ยคือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โอเค นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ผมว่ามันคุยกันคนละเรื่องกันอยู่อะ ได้ครับ แล้วจะเริ่มมีอารมณ์กันต้องใจเย็นๆ ใจเย็น คุณ เมื่อสักครู่ที่เห็นภาพท่านนายกอนุทินก็ดี อดีตนายกทักษิณก็ดีเนี่ยผมกลับมองว่าจะเป็นพลเรือนที่ไปขึ้นเครื่องบินรบในเรื่องของฝ่ายทหารหรือฝ่ายความมั่นคง น่าจะไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นผมมองแบบลักษณะคือ ภาวะการเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศไหนก็แล้วแต่ โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ แล้วแสดงความเป็นผู้นำเชิงสัญลักษณ์ผู้นำเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศกับประเทศ อันเนี้ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ ครับ สร้างความมั่นคงสร้างความเชื่อถือมั่นใจให้คนในประเทศ อันนี้ไม่ผิดนะ ถูกครับ ถ้าไม่เกี่ยวเลยเนี่ย ฮะ ไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แล้วไป ไม่เหมาะ ขึ้นเครื่องบินอ่ะ แล้วไปขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นผู้นำสูงสุด ได้ หรือ โอเค เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ที่เป็นพลเรือนก็ดีเป็นทหารก็ดี และทำเชิงสัญลักษณ์อย่างนี้เนี่ย
เพราะมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องภายในเป็นเรื่องระหว่างประเทศ ครับ อย่างนี้ถูกต้อง ครับ แสดงภาวะผู้นำถ้าท่านนายกทำขออนุญาตแวบก็มานิดหนึ่ง นิดเดียวครับเพราะผมต้องเบรก คือท่านบริหารยังไงแล้วบริหารแบบเชิงสัญลักษณ์แบบนี้นะรัฐบาลนี้จะไม่ถูกตำหนิเลย โอเค คุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งบทบาทที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเราทำแล้วก็เอาเป็นว่าเป็นมูฟที่ผมเชื่อว่าผู้นำของประเทศต่างๆเนี่ยก็ถือว่าแฮปปี้กับท่านนะ ก็คือในเรื่องของสร้างความสัมพันธ์ relationship กับหลาย ๆ ประเทศ ครับ ผ่านการใช้ดนตรี ใช้เพลง นึกออกไหมครับ นึกออก จ ครั ริง บ ๆ มันเป็นเครื่องมือทางการทูตแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขยายความเพิ่มเติม และล่าสุดคุณผู้ชมครับมินออนไลน์นะฮะก็คือผู้นำของเมียนมามาเยือนประเทศไทยครับคุณผู้ชม นี่ฮะและได้รับการต้อนรับจากท่านนายกนะครับ แต่ปรากฏว่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับจากหลายฝ่ายนะครับอย่างมูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่าออกมาแถลงการบอกว่ารัฐบาลไทยต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่าพลเอกอาวุโสมินออนไลน์และคณะได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่ถูกต้องฮะเอาแหละคุณผู้ชม ผมขออนุญาตพักสักครู่เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขยายกันต่อนะครับรวมถึงข้อมูลหลุด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดวันมีแต่108,000 เรื่องออกมานะคุณผู้ชม พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมาต่อนะครับสมมติเถียงครับอยู่กับอาจารย์สิโรจน์นะฮะและคุณศักดานะฮะคุณผู้ชมครับมาประเด็นนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้การต้อนรับนะฮะท่านพลเอกอาวุโสมินออนไลน์ซึ่งท่านเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเนื่องในโอกาสที่ท่านเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่6-7นะครับซึ่งนับว่าเป็นการเยือนไทยครั้งแรกในฐานะผู้นำพลเรือนการมาเยือนของท่านมินออนไลน์ในครั้งนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายอย่างมูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่าออกแถลงการบอกรัฐบาลไทยต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่าพลเอกอาวุโสมินออนไลน์และคณะได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่ถูกต้องการที่รัฐบาลไทยมีท่าทียอมรับท่านพลเอกอาวุโสมินออนไลน์ในฐานะผู้นำประเทศเท่ากับยอมรับอาชญากรที่ใช้ความโหดร้ายป่าเถื่อนเข็นฆ่าประชาชนอาจารย์ศิโรจน์คุณศักดาคิดว่าการต้อนรับมินออนไลน์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของไทยในเวทีนานาชาติหรือไม่แต่ถามว่าแน่นอนนะฮะทางการทูตระหว่างประเทศของท่านนายกนะครับก็ได้รับความชื่นชมจากหลายประเทศนะฮะแล้วสร้างมิตรภาพมันเป็นเวทีใหญ่ที่มันสามารถที่จะมีสิ่งดีๆที่มันอาจจะตามมาได้นะครับคุณศักดาก่อนแล้วกันครับ ผมมีความเห็นแล้วแต่มุมมอง เนื่องจากไทยเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ชิดติดกันมีพรมแดนติดกัน ครับ ซึ่งวิธีการได้มาเขาจะเป็นยังไงก็แล้ว แต่เราไม่ได้ไปเยือนเขาถ้าเราไปเยือนเขากับเขามาเยือนเราเนี่ยคนละมิติเลยนะ อืม อย่างเงี้ยว่ารัฐบาลไทยได้ อืม แต่เมื่อเขามาเยือนเราในฐานะคือประเทศที่ใกล้ชิดในเรื่องของพรมแดนที่ติดกันประเทศติดต่อกันและอยู่ในอาเซียน อาเซียนด้วยกัน อย่างนี้เนี่ย ครับ ในทางการทูตหรือในความเป็นอยู่ในส่วนในอาเซียนด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าการต้อนรับเนี่ยจำเป็น ทีนี้ประเด็นที่สองเนี่ยท่วงทำนองของการไปต้อนรับแบบนั้นแล้วเนี่ยและเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต้องถามว่าส่วนใหญ่คนวิพากษ์วิจารณ์จากคนส่วนไหน คนที่ไปรับหรือไปชุมนุมไม่เห็นด้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นฐานของคนทางพม่า ครับ ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับการก่อปฏิวัติรัฐประหารและการได้มาของมินออนไลน์ ครับ นะไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไทย แต่รัฐบาลไทยก็ยังสงวนท่าทีไว้เนี่ยไม่ได้เชื่อมความสัมพันธ์เกินไปกว่าที่เขามาเยือน ครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญ ครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นประเทศในอาเซียนที่ชิดติดกันในนี้ ข้อ 2 ต้องดูท่วงทำนองของรัฐบาลต่อไปว่า ครับ เมื่อเขามาขอความช่วยเหลือหรือความสัมพันธ์อะไร การส่งเสริมสนับสนุนตัวเนี้ยจะเป็นตัวชี้ขาดรัฐบาลไทย ครับ ท่านนายกอนุทิน แต่มันมีเงื่อนแง่อยู่หลังว่า ในสมัยก่อนเนี่ยไทยก็เคยช่วยเหลือพม่าเพราะพม่าเนี่ย ฮะ พื้นฐานทางเศรษฐกิจหรือการสาธารณูปโภคเขา
เขายังสู้ไทยไม่ได้ การช่วยเหลือไปก็เป็นแบบนั้น ครับ ในครั้งนี้เนี่ยในสภาวะประเทศที่มันอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ย ครับ และถ้าไปให้ความช่วยเหลือแบบนั้นเนี่ยอาจจะถูกมองไปผสมผสานกับที่มาของเขา ครับ ผมมองแค่เนี้ย อาจารย์สิโรจน์มองไงครับ ก็ถ้าถามผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าประเทศไทยไม่ได้อะไรจากการที่เราเปิดโอกาสให้มิงออนไลน์มาแล้วเรามีการต้อนรับในลักษณะนี้นะครับมันต้องมีเหตุผลบางอย่างแหละที่ทำให้รัฐบาลในอดีตเนี่ยหลีกเลี่ยงการปล่อยให้มิงออนไลน์มาในประเทศไทย ครับ นะคือครั้งสุดท้ายที่มิงออนไลน์มาในประเทศไทยเนี่ยคือน่าจะเป็นยุคพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ถูกวิจารณ์เยอะสองเรื่องก็คือว่าหนึ่งพลเอกประยุทธ์ท่านมาจากการรัฐประหารเหมือนกันอันที่สอง ครับ คือถูกวิจารณ์นะครับว่ามันมีเรื่องบทบาทของจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคือเรื่องมิงออนไลน์ต้องย้ำตรงนี้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ ครับ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ในประชาคมโลกเนี่ยปัญหาของมิงออนไลน์ไม่ใช่เรื่องแค่แกเป็นเผด็จการนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือมิงออนไลน์จากวันแรกที่น่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการปราบปรามประชาชนอย่างต่อเนื่อง ครับ มิงออนไลน์จึงเป็นผู้นำที่มีปัญหามากกว่าเรื่องเผด็จการยึดอำนาจนะเพราะว่าณวันนี้การปราบปรามประชาชนการใช้ฐานปราบปรามประชาชนยังมีดังนั้น การมาแบบเนี้ยมิงออนไลน์ได้ประโยชน์จากการมาไทย มากกว่าไทยได้ประโยชน์จากการที่เปิดประเทศต้อนรับมิงออนไลน์มิงออนไลน์สามารถเอาภาพนี้ไปโชว์ได้แล้วนะครับว่าเขาเป็นที่ยอมรับของประเทศไทยนะครับแล้วภาพที่โลกไม่ยอมรับมิงออนไลน์เนี่ยเป็นประเด็นทางการทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับเป็นประเด็นระดับนานาชาติด้วยซ้ำว่ามิงออนไลน์ซึ่งณวันนี้ถูกถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำเผด็จการที่มีการฆ่าประชาชนมากที่สุดวันนี้เขามีคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โรฮิงญาค้างอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ โอเค นั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เราไม่จำเป็นต้องเล่นบทนี้ โอเค นะครับเราเล่นบทแบบรัฐบาลอื่นก็ได้ว่าไม่ให้มาในประเทศไทยถ้าจะมาก็คืออาจจะมาในการเจรจา โอเค ที่ประเทศอื่น แต่ว่าวันนี้นะครับสิ่งที่มิงออนไลน์จะได้คือการเอาไปโชว์ว่ามีอีกห เอา นึ่ เป็ ง น ประ ว่า เทศ อา ใน จารย์ โล มอง ก ว่าเขาได้มากกว่าที่เราได้ ใช่ อ่ะ ใช่ งั้นคุณผู้ชมสกายคิวโค้ดหน้าจอให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปที่ออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อเพิ่มเติมนะครับ และยังมีการแต่งตั้งใช่ไหมฮะ ผู้กำกับหนุยบอดี้การ์ด5 นายก สู่ผู้อำนวยการปยปนะครับคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวจะถามทั้งสองท่านว่าท่านเห็นอย่างไรในประเด็นนี้ รวมถึงไทยช่วยไทย plus 60-40 วันนี้เราตั้งธงนะครับ จะขอเป็นกองเชียร์รัฐบาลแถวหน้าเลยนะฮะ ในการส่งกำลังใจให้กับรัฐบาลคุณอนุทินชาญวิรุฬหลังจากที่เราวิพากษ์วิจารณ์และด่าเข้ามาเยอะนะฮะคุณผู้ชม ติดตามต่อในออนไลน์ขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ ขอบคุณมาก ทีวี ครับ คุณศักดา ขอบคุณ ทีวี ครับ นะครับ ขอบคุณ เจอกัน ค ใน รับ ออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์ค้ำไพบูลย์นะฮะรวมถึงคุณสาดานพประสิทธิ์นะฮะพูดคุยกันต่อนะครับเอาละเราพูดถึงการเยือนของมิงออนไลน์ไปพอประมาณแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ คุยกันต่อ ครับ คุยกันต่อ แล้วท่าทีของท่านนายกที่ไปเจอผู้นำของประเทศอื่น ๆ ประเทศต่างๆ แล้วใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการสารสัมพันธ์ถูกต้องไหมฮะไม่ว่าจะร้องเพลงกับท่านอันวาอิบราฮิมถ้าไม่หรือเป็นเรื่องเครื่องดนตรีใช่ไหมฮะพื้นถิ่นมันสร้างบรรยากาศที่ดี แล้วต้องบอกนะฮะว่าพออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเวลาจะพูดอะไรขออะไรยังไงช่วยเหลือกันเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าไงอาจารย์ศิโรจน์ อันนี้ถือว่าดี ถูกไหมอันนี้เราต้องชมนะเนี่ยเป่าแซกโซโฟนไมเวย์อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ไหม แล้ว คุณ ก็ ศักดา บางคนก็จะบอกไปเป่านู่นเป่านี่ทำไมแต่ว่าคุณอนุทินแกเก่านะครับคือจะชอบไม่ชอบแกก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าเวลาแกเล่นดนตรีพวกนี้เวลาแกทำอะไรแกคิดไว้หมดนะแกไม่ทำทรงเดชแกตั้งใจหมดว่าวันเนี้ยไปประเทศนี้แกจะเล่นอะไรนะครับแล้วเล่นเพลงอะไรแกคิดไว้ล่วงหน้าหมดนะครับแล้วตอนเล่นเนี่ยจะเล่นแบบไหนแกคิดหมดนะครับอันนี้ไม่ใช่การคาดเดานะครับอันนี้แกเล่าให้ผมฟังเองว่าอาจารย์ผมเนี่ยคิดหมด ผมไปประเทศไหนผมจะเล่นอะไร เล่นเครื่องดนตรีไหน ครับ เล่นกับใครและจะไปหาใคร ทุกอย่างแกคิดไว้หมดคือแกมีความเป็นโชว์แมนนะครับในเรื่องนี้ซึ่งก็ อันนี้จริง ๆ มันเป็นเรื่องดีนะ เป็น พูดตรงๆมันเป็น positive นะอย่า เป็นเทคนิค ถ้าเรา ใน เปิด กา ใจ ร ดูในการเข้าถึงผู้นำประเทศคือดนตรีเนี่ยทุกคนก็ชอบ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอคุณมีนายกที่เล่นดนตรีได้ง่ายเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ความเก็ตอลองกับผู้นำประเทศอื่นเนี่ยมันเร็วนะครับอันนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยมีแล้วคุณอนุทินแกทักษะด้านดนตรีแกดีจริง แต่ว่าผมก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าร้องเพียงเถียงแบบนี้ผมไม่เห็นด้วย ทำไมฮะทำไมร้อง เสียงแกแย่ แล้วผมได้วิจารณ์รับหลังนะครับ ผมวิจารณ์แกต่อหน้าว่า อ๋อเหรอ
พี่หนูอย่าร้องเพลง เสียงพี่หนูแย่มาก โทรคุยกับแก ผมวิจารณ์เลยเฮ้ยผมวิจารณ์ตรงไปตรงมาว่าขอร้องอยากเล่นดนตรีโชว์ผมไม่ว่าแต่อย่าร้องเพลงเสียงคุณไม่ไหว โอเค นักการเมืองหน่อย อดีตนักการเมืองก็ได้ตอนนี้เป็นนักวิชาการอิสระแล้วเอางี้ ความสัมพันธ์มันสำคัญมากนะฮะถูกต้องไหมฮะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยถ้าสมมติผู้นำสองคนมีความสัมพันธ์ที่หมายถึงว่ากลมกลืนกลมกล่อมเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้หลาย ๆ อย่างมันง่ายขึ้นจริงไหมครับ จริง ผมพูดเพื่อให้เห็นภาพนะ วิธีคิดของคนที่เป็นนักวิชาการเทคโนแคดหรือนักการเมืองเนี่ยระบบคิดจะแตกต่างกันในเรื่องของปฏิสัมพันธ์หรือการเจอผู้คนท่านนายกเนี่ยท่านเป็นนักการเมืองเป็นสสมาหลายสมัยเนี่ยนะฉะนั้นจะมีวิธีคิดว่าการที่เขามาเยือนกับไปเยือนเขาเนี่ยความเป็นนักการเมืองเนี่ยเวลาไปหาเสียงไปเจอชาวบ้านเนี่ยจะพูดคุยอะไรยังไงและสร้างความมีเสน่ห์คาริสมาหรือการเข้าถึงเข้าแบบใกล้ชิดได้ ไม่เหมือนกับเทคโนแคดไม่เหมือนนักวิชาการไม่เหมือนนักการทหารไม่เหมือนกันนะบุคลิกจะแตกต่างกันท่านนายกเนี่ยใช้บุคลิกใช้ความเป็นอินเนอร์ของความเป็นนักการเมือง รู้ว่าสังเกตไหมมิ่งออนไลน์มาประเทศไทยไม่ได้เห็นต้องไปทำอะไรโชว์เขานี่แต่เวลาเราไปที่นั่นเนี่ยไปหาเขาเนี่ยไปเยือนเขาเนี่ยเรามีเป้าหมายอยู่แล้วจะไปพูดคุยอะไรเพื่อให้ได้ผลอะไร ถูกครับ ฉะนั้นวิธีการสัมผัสสัมพันธ์เนี่ยการเข้าถึงและการเข้าได้ก่อน เพื่อจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยใช้บุคลิกของความเป็นนักการเมืองและนี่แหละเป็นบทหนึ่งในหลายบทของความเป็นนักการเมือง แต่จริง ๆ บทนี้สำคัญนะ สำคัญ ไม่ใช่ไม่สำคัญนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมหลายคนก็บอกมานะครับนี่คือสะท้อนจากคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าลาออกแล้วไปตั้งวงดนตรีดีกว่า ถ้าจะเอาดีทางด้านนี้นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณผู้ชมอาจจะมองแค่ว่าม องอีกมุม ได้มิตินี้มิติเดียวหรือเปล่าแล้วมิติอื่นของการบริหารประเทศ ท่านนายก แป๊บนึงอาจารย์ศิโรจน์นิดเดียว ท่านนายกเนี่ยเขาชอบเล่นดนตรีเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเขาเล่นดนตรีได้หลายชิ้น ดนตรีที่เป็นลักษณะคือเครื่องเป่าเนี่ย ครับ ผมสังเกตเลยว่าเครื่องเป่าเป็นเรื่องหลักนะครับ นายกเล่นได้หมด ครับ แล้วก็ยังมีความสามารถคือมันมีดีดมีตีได้อีก แต่คุณผู้ชมกำลังจะบอกไงถ้าคุณจะเอาดีทางด้านดนตรีก็ดนตรีไปเลยนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมหลายที่สะท้อนมานะบอกว่าหาตรงไหนที่มากกว่าดนตรีไม่ได้ อันนี้อาจารย์ศิโรจน์โทษทีนะฮะอาจารย์อยากจะพูดอะไรเพราะว่าจริงๆมีคุณผู้ชมเขาคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าวันนี้ดูอาจารย์ศิโรจน์แล้วรู้สึกอาจารย์ศิโรจน์ไม่มีความสุขเลยนะครับ ไม่คือคนเข้าใจผิดนะครับคือผมเนี่ยวิจารณ์ทุกรัฐบาลแล้วทุกรัฐบาลที่ผมวิจารณ์คนที่ผมรู้จักชีวิตผมที่ไม่มีความสุขในรอบ10 ปีทุกวันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ คืออะไรฮะ ทุกคนที่ผมวิจารณ์ผมรู้จักหมดปัญหาของชีวิตผมคือผมวิจารณ์คนที่ผมรู้จักหมด แม้แต่พักของพี่ชายของ คุ คุณ ณ ทินคิดว่าคุณโอเคไหมแล้วถ้าคุณต้องวิจารณ์คนที่คุณรู้จักหมดเป็นเวลา10 ปีทุกคนนะ เหมือนสมมติว่าผมต้องวิจารณ์อาจารย์ศิโรจน์อย่างนี้ แล้วชีวิตผมเป็นอย่าง วิ เงี้ จารณ์พี่ศักดาอย่างนี้ ชีวิตผมเป็นแบบนี้ครับผมไม่ได้เป็นวิจารณ์โดยที่ผมไม่รู้จักคนเหล่านั้นนะครับผมรู้ว่าแต่ละคนมีความคิดยังไง โอเค แต่เมื่อเราทำหน้าที่แบบนี้เราก็ต้องแยกแยะเพราะฉะนั้นผมไม่ได้มีความสุขกับการที่ผมต้องวิจารณ์ทุกคนที่ผมรู้จัก แล้ววิจารณ์ก่อนที่ทุกคนจะเป็นรัฐมนตรีวิจารณ์ก่อนที่ทุกคนจะเป็นนายกบางคนที่ผมวิจารณ์เนี่ยสมัยก่อนโทรกันเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 โอ้สนิทกันขนาดนั้น ก็ระดับนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าผมมีความสุขกับการวิจารณ์ทุกรัฐบาลมันเป็นความทุกข์ ตอนนี้ให้อวยไงตอนนี้ให้เชียร์รัฐบาล อย่างนี้ที่ ตอนนี้ ที่หลายคนวิจารณ์คุณอนุทินว่าให้เป็นเล่นดนตรีอย่างเดียวเนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้ปัญหาคุณอนุทินอย่างนี้คือว่าคนไม่รู้ว่าเวลาคุณอนุทินใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือทางการทูตเนี่ยผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นใครเช่นการเจรจาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จริง เรื่องนี้เนี่ยเราไม่รู้ จริง ซึ่งอันนี้คุณอนุทินต้องไปเติม จริง นะครับคือคุณจะมีเรื่องของการเป่าแซกกับอันวา มาเลเซีย นะครับจะมีเรื่องของการร้องเฉียนมิมี่กับผู้นำจีนยังไงก็ตาม อันนั้นเนี่ยคือเครื่องมือนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ต้องเห็นคือในการเล่นดนตรีแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่มันได้กลับมาในเรื่องการเจรจา เช่นข้อตกลงสำคัญเนี่ยคืออะไร หรือการแก้ปัญหาระหว่างประเทศคืออะไร อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ผมพูดว่าไทยยังไม่ควรจะต้อนรับพม่าเพราะว่าต้อนรับแล้ววันนี้เราไม่ได้อะไรนะครับบางคนถามว่าเอาแล้วเราจะให้ทะเลาะกันเหรอการไม่ได้ต้อนรับไม่ได้แปลว่าทะเลาะนะครับที่ผ่านมารัฐบาลแพทองทานรัฐบาลเศรษฐาก็ไม่ได้ต้อนรับมิ่งออนไลน์แต่เราไม่ได้ทะเลาะมันคือการคงความสัมพันธ์ทางการทูตไม่ให้ยกระดับ แต่ถ้าจะได้อะไรอย่างเช่นในภาพนี้เนี่ยนะครับปัญหาใหญ่ที่พม่ามีกับไทยนะครับก็คือเรื่องของการที่มีการปล่อยสารพิษจากประเทศพม่าเข้าประเทศไทยนะครับแม่น้ำในประเทศไทยในทางตอนเหนือของเชียงใหม่เชียงรายมันเสียมันเกิดการทะลักของสารพิษแล้วแม่น้ำสารพิษเหล่านี้มันจะค่อยๆเข้ามาสู่ส่วนกลาง ถูก
เรื่องนี้คือสิ่งที่นายกไทยจะต้องทำให้เห็นว่าในการต้อนรับมิงออนไลน์เรื่องนี้ได้เข้าไปบนโต๊ะเจรจาอย่างไรใช่ไหมครับนั่นนะคืองานของนายกและงานของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ทีนี้เมื่อประชาชนไม่เห็นเนี่ยนะครับประชาชนก็วิจารณ์ว่าเฮ้ยนายกเอาแต่เล่นดนตรีเช่นการไปจีนก็เหมือนกัน การไปจีนสิ่งที่นายกต้องทำให้เห็นนะครับซึ่งจริงๆผมก็สื่อสารกับนายกก่อนที่แกจะไปผมก็ไปจีนเนี่ยควรจะคุยเรื่องนี้นะครับคือว่าเอายังไงกับการคุยกับจีนว่าต้องหยุดความสัมพันธ์กับเขมรที่จะกระทบประเทศไทยคือเรื่องพวกนี้คุณอนุทินมีในหัวหมดนะครับแล้วแต่เราไม่รู้ว่าในการที่นายกไทยไปจีนเนี่ยได้มีการเจรจาเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีในไม่ใช่ว่าท่านไม่มีในหัวนะเพราะอย่างไรที่ผมคุยเนี่ยแกรู้ว่าเรื่องพวกนี้สำคัญนะครับแล้วก็ได้คุยกันนะครับก่อนที่นายกจะไปว่าเรื่องนี้ควรจะต้องคุยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าถึงเวลาที่ไปเจอจริงๆเนี่ยได้คุยหรือเปล่าเพราะความสัมพันธ์ของจีนกับกัมพูชาเนี่ยมันลึกมากแต่อย่างน้อยโจทย์เนี้ยนายกไทยต้องหยิบขึ้นไปในการเจรจากับจีนขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ที่เปิดประเด็นนี้มาและอย่างที่คุณศักดาพูดไปนะครับจริงๆมันก็คือท่วงทำนองของผู้นำนะในการที่จะสารสัมพันธ์คอนเน็กชันส่วนตัวหรือการเข้าถึงมันทำให้การเจรจาอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์พูดเนี่ยมันง่ายขึ้นถูกต้องไหมฮะแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ไงว่านอกจากเป่าแซกนอกจากร้องเพลงเทียนมีมันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ามันจะต้องออกมาประชาสัมพันธ์โทษนะอดีตท่านโฆษก อย่างเช่น ใครเป็นโฆษก ครับ ท่านโฆษกมันควรจะต้องออกมาสื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้หรือเปล่าอย่างเช่นเนี่ยเราฟังความสองฝ่ายหลายฝ่ายแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเพลงที่นายกร้องเนี่ยมันเป็นเพลงที่เขาเตรียมไว้ให้เขาว่าอย่างนั้นนะซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นประการใดก็แล้ว แต่จะร้องเพราะหรือไม่เพราะหรือมันจะเป็นเพลงที่มีประวัติศาสตร์ในทางการเมืองระหว่างเวียดนามกับจีนก็สุดแท้แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็นผมนะเขาเตรียมมาให้แล้วขอให้ร้องเพลงนี้แล้วเป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ต้องร้องสองแต่ที่มันมีความบกพร่องภายในประเทศเนี่ยคนไม่ชอบยังไงก็วิพากษ์วิจารณ์แต่ขอให้วิพากษ์วิจารณ์โดยพื้นฐานจากตรรกะข้อเท็จจริงที่ปรากฏอย่าวิพากษ์วิจารณ์จากอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวเพราะว่าการเป็นผู้นำการเป็นผู้บริหารการเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยมันมีเงื่อนไขเยอะนะก่อนจะมาคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้พอมาถึงปั๊บเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะมันต้องค่อยๆแก้แต่มันต้องตั้งสมาธิให้ได้มีขีดความสามารถแล้วก็มีเหตุปัจจัยอื่นอีกนะไม่ใช่ว่าท่านนายกจะคิดตัดสินใจได้อย่างเดียวคนเดียวนะนี่คือเหตุผลสิ่งเหล่านี้ที่ต่างหากที่คนที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลขณะนี้ต้องทำงานแบบแข็งขันและต้องเข้าใจมุมมองของคนที่มองรัฐบาลในเชิงลบทำไมรัฐบาลถูกโจมตียังมีคนชื่นชมอยากให้รัฐบาลนี้ต่อขนาดรัฐบาลทำอะไรดีก็แล้วแต่ก็ยังมีคนตำหนิอยู่เงี้ยก็บอกเสียงของรัฐบาลจะต้องทำหน้าที่แบบเข้มแข็งต้องทำงานอ่ะคุณทินยังรู้ปรับตัวเลยเห็นไหมคืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะครับเพียงแต่เรามีความรู้สึกว่าคุยกันกับทีมนี่แหละกับน้องโบโปรดิวเซอร์แล้วคุยกันแบบเฮ้ยเราโมแต่วิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นอ่ะมันต้องมีบางอย่างที่ดีบ้างสิวะเราคิดอย่างนี้จริงๆนะจริงๆเราก็เลยบอกเฮ้ยถ้ามีบางอย่างที่ดีเราก็เอาออกมาพูดคุยสิอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงนะแต่วันนั้นคุณไอซ์รัชนกมาในรายการก่อนหน้านี้นะครับที่มาคุยเรื่อง THAI Passport เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแตะถึงเรื่อง THAI Passport นิดนึงนะเผอิญเขาไม่เห็นไทยช่วยไทย plus เพิ่มรายได้ SME ไทยอาจารย์ศิโรจน์ก็นั่งอยู่นี่ใช่ไหมวันนั้นอาจารย์ศิโรจน์มาด้วยป่ะผมไม่แน่ใจวันนั้นไม่ใช่คุณไอซ์ยังถามเลยนี่คือโครงการอะไรไทยช่วยไทย plus ไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยจำได้ไหมอาจารย์ศิโรจน์ยังพูดเลยผมก็เลยอธิบายว่าเฮ้ยกระทรวงพาณิชย์เขามีแนวคิดอย่างนี้เพื่อที่จะช่วย SME ไทยรู้ป่ะจากคนที่แบบจับนึกออกว่ารัฐบาลทำนู่นทำนี่คุณไอ้ยังพูดอันนี้ถ้าไม่จริงให้คุณไอ้มาอันนี้ผมเลยนะเขายังพูดเลยเฮ้ยถ้าอย่างนี้ดีคืออย่างนี้คือมันกลายเป็นแบบอันนี้ก็ดีกระทรวงพาณิชย์คิดออกมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ช่วยโปรโมทเพราะอะไรเพราะมันจะไปช่วยThailand Postmart ด้วย thailandpostmart.com ซึ่งเป็นไปรษณีย์ไทยซึ่งเป็นของคนไทยอันนี้โปรเจกต์นี้ดีโปรเจกต์นี้คือในที่สุดโปรเจกต์นี้มันคือการนำไปสู่ถ้าทำต่อได้มันคือการสร้างแพลตฟอร์มคนไทยใช่ไหมมันคือการประกาศเอกราชของผู้ประกอบการไทยรายย่อยจากพวกแพลตฟอร์มต่างประเทศซึ่งเป็นการค้าขายที่คนไทยยังไงก็ขาดทุนแล้วการสร้างแพลตฟอร์มประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเยอะเช่นเราเคยคุยกับกสทช.ใช่ไหมว่าวันนี้ประเทศไทยต้องมีแพลตฟอร์มของสื่อด้วยที่วันนี้คนไทยเปิดทีวีไทยปุ๊บจะต้องมีช่องทางที่เข้าถึงทีวีไทยทันทีไม่ต้องเข้าผ่าน
แอปพลิเคชันต่างๆของต่างประเทศ อันนี้เป็นเรื่องที่ อันนั้นเป็นเรื่องที่ก็ต้องคุยกันใช่ไหมคือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเวลาวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยบางเรื่องวิจารณ์เพราะทำงานไม่ดีจริง โอเค ๆบางเรื่องวิจารณ์เพราะว่านโยบายดี ฮะ แต่การบริหารไม่เกิดผลอย่างที่ตั้งไว้ ฮะ นะครับแต่ว่าการวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยคนละเรื่องกับการล้มรัฐบาล แต่คนไทยชอบคิดแบบนี้ว่า วิจารณ์รัฐบาลคือการล้มรัฐบาลแล้วคนวิจารณ์รัฐบาลบางคนวิจารณ์มันปากก็คิดว่าวิจารณ์แล้วต้องล้มรัฐบาลไม่ใช่นะครับ ฮะ วิจารณ์เนี่ยคือการกำกับว่ารัฐบาลควรจะทำอะไร โอเค นะครับซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของสื่อและประชาชนไทย เราเลยอยากให้กำลังใจกับทางด้านของรัฐบาลนะครับว่ามีอะไรเราก็ช่วยกันหน่อย แต่มันก็ไม่ได้หยุดหน้าที่ของเราในการวิพากษ์วิจารณ์ คนละ เช่นเดียวกัน คนละ นะครับ เรื่องกัน เราก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป แต่วันนี้ทีมของเราผมพูดชัดเจนแล้วว่าผมจะเป็นกองเชียร์แถวหน้าของรัฐบาลวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะฮะเดี๋ยววันอื่นค่อยว่ากัน คุณสาระพูดอะไร ขอ แบบ เพิ่มเติมนิดหนึ่ง นิดเดียว สั้น ฮะ ๆ30 วิ ครับ เรื่องโครงการ THAI เนี่ยผมเห็นด้วยกับโครงการนะ โอเคจะเข้า THAI เลยใช่ไหม อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ อ่ะ ชิโร่พูดด้วยมาเลยฮะ THAI ไหนๆก็พูดแล้วมาเลยฮะมาเลย โครงการนี้เนี่ยนะถือว่าดี แต่โครงการนี้เนี่ยมันมีข้อติติงมีข้อสังเกตแล้วเนี่ยว่า ในโครงการที่ดีเนี่ยมันมีการสอดแทรกยัดไส้ว่ามันจะมีผลประโยชน์ หรือผลประโยชน์เกินเลยไปหรือไม่ ตรงนี้สิสำหรับโครงการนี้มันไม่ได้ดีโดยดุษฎีอ่ะมันยังมีข้อเสียปนอยู่ด้วย แล้วมันอำพรางซ่อนเร้นออกมา และมันก็ดีตรงที่ผมได้เห็นได้ติดตามเรื่องนี้ที่หยิบมาพูดเนี่ยว่า หลังจากที่ถูกท้วงติงไปแล้ว ครับ รัฐบาลนี้ก็กลับไปพิจารณาดู ครับ ใช่ไหมค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียไปถึง 1,600 ล้าน ตอนนี้ก็ใช้ใช้วิธีการว่าใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น อย่างเงี้ยซึ่งถ้าไม่ท้วงติงหนึ่งรัฐบาลอาจจะมีความคิดว่าจะเอาส่วนเกิน หรือรัฐบาลอาจไม่รอบคอบพอ แต่เมื่อเขาท้วงติงรัฐบาลก็กลับมาดูมันก็ใช่นะ ก็เลยกลับมาฟังอย่างเนี้ยถ้าเป็นอย่างเนี้ยรัฐบาลไปได้ แต่ถ้ารัฐบาล พยายามหามุมดีๆกับเรื่องนี้นะ มันเป็นข้อเท็จจริง โอเค ผมไม่ได้วิจารณ์รัฐบาลไหนหรือไม่ชมพรรคประชาชนผมยังว่าเลยผมยังตำหนิเลยท่วงทำนองท่าทีไม่ใช่เชียร์ไม่ใช่แบกกันสุดจะเกินไปลงคลองลงห้วยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เรามาอยู่ในฐานะวิเคราะห์ เพื่อให้คนได้เห็นมุมมอง และให้เห็นหลาย ๆ มุม และเขาจะได้คิดเองว่า ผมพาคุณมาส่งตรงนี้คุณจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะให้ทันว่าฝ่ายการเมืองเขาคิดยังไง โทษนะฮะด้วยความเคารพท่านเองก็มีลูก ครับ อยู่ ลูกสาวผม สังกัด อยู่พรรคประชาชน โอเค จบเคลียร์คุณผู้ชมจะได้ไม่งง บางท่านอาจจะไม่รู้ไง อ๋อ นึกออกปะเพราะฉะนั้นชัดเจนอาจารย์ศิโร THAI ในมุมนี้มุมที่คุณศักดาพูดมันก็น่าคิดเหมือนกันนะเขาก็ยอมถอยไม่ดึงดันไป 1,600ต่อให้ที่มาที่ไปเป็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่อย่างน้อยเขาก็เป็น pay per use สมมติ เอาอย่างนี้นะครับผมว่าการที่รัฐบาลยอมถอยในเรื่องที่มีปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีคือรัฐบาลไหนเจอเรื่องที่มีปัญหาเนี่ย ก็ต้องถอย เพราะถ้าไม่ถอยต้นทุนของความสูญเสียกับรัฐบาลมันเยอะ โอเค ดังนั้นผม fair ผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าการที่รัฐบาลถอยเวลาถูกคนด่าเนี่ยเป็นเรื่องดี ครับ นั่นน่ะคือค่า default ฉะนั้นเมื่อคุณเป็นผู้บริหารประเทศแล้วประชาชนวิจารณ์เนี่ยคุณต้องปรับตัว ต้องถอยถูก แต่ว่าถ้าเกิดจะบอกว่ารัฐบาลถอยเนี่ยดีเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วย ครับ นะครับTHII Passport เนี่ยนะครับผมได้คุยกับคนที่ทำโครงการนี้ ครับ ระดับสูงสุดนะครับแล้วก็คุยกันนอกรอบนานมากนะครับคุยกันตั้งแต่ประมาณ6 โมงจนถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับนั่งคุยกันประมาณ2 คน โอ้ แบบ very private เลย อ่าฮะ นะครับผมคิดว่าบางเรื่องมีปัญหาจริงนะครับอันนี้ปฏิเสธไม่ว่าบางเรื่องมีปัญหาจริงนะครับบางเรื่องมีปัญหาแล้วพยายามแก้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่อง THII Passport เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าฝ่ายค้านทำถูกที่ตรวจสอบนะครับแล้วเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าบางเรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยก็ต้องแก้ไขนะครับเรื่องของการเหมาจ่ายเป็นเรื่องซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วในการเหมาจ่ายซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเป็นตาม pay per use เนี่ยนะครับถ้าข้อมูลที่ผมได้มาไม่ผิดนะครับโครงการนี้คนทำอาจจะมีโอกาสขาดทุนโครงการนี้อาจจะมีโอกาสกระทุนนะครับผมไม่โดยจรรยาบรรณผมไม่สามารถบอกได้ผมคุยกับใคร แต่ว่าเป็นคุยกับคนที่ทำเรื่องนี้ระดับสูงสุด2 คนแล้วกันนะครับนั่นคือในมุมมองของผมนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกว่าการปรับตัวเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมผมคิดว่านั่นคือความปกติของคนเป็นรัฐบาล แต่ถ้าถามว่านะวันนี้เรื่อง AI Passport มีปัญหาอะไรไหมในฐานะที่ผมเป็นคนทำสื่อผ
ผมก็ต้องพูดว่าอย่างน้อยตอนนี้มันมีข้อสังเกต2เรื่องซึ่งผมก็ยังไม่เคยพูดที่ไหน ครับ นะครับแล้วก็เข้าใจว่ายังไม่เคยมีใครพูดด้วย คือ 1นะครับโครงการนี้เนี่ยมันมีความล่าช้าอย่างผิดปกติจริง ครับ นะครับว่าจะเปิดให้คนลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยคนทำโครงการนะครับบอกว่าจะให้คนไทยเริ่มลงทะเบียนได้ในเดือนกรกฎาคมอย่างช้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้รับแจ้งนะครับว่าจะเร่งให้ทันภายในวันที่31กรกฎาคม ครับ จนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีการ วันนี้วันที่ 6 สิงหา ยังไม่สามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ ผมว่าอันนี้เป็นความไม่ปกติของโครงการ โอเค นะครับซึ่งเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวให้ฝ่ายการเมืองผลอธิบายแล้วกัน แต่ว่าเป็นประเด็นที่จะต้องหาทางแก้ไขนะครับเพราะถ้าคุณคิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ คุณต้องหาทางให้มีการลงทะเบียนให้เร็ว แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับทั้งฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องนะครับฝ่ายรัฐบาลที่เกี่ยวข้องหรือฝ่ายเอกชนที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบดี ครับ ว่าวิธีจะแก้ปัญหาโครงการ AI Passport ได้ดีที่สุดคือลันช์โครงการนี้ให้เร็ว และให้ประชาชนลงทะเบียนให้เร็ว เรื่องนี้คนที่สำคัญที่สุดในโครงการนี้ทั้งหมดรู้ ครับ นะครับจากที่ผมได้นั่งคุย 6 ชั่วโมงเนี่ยทุกคนรู้ว่าปัญหาโครงการนี้คือคุณต้องเร่งลันช์ให้เร็วให้คนลงทะเบียนให้เร็ว คือlaunch ออกมาให้เร็วที่สุดแหละ คำถามตอนนี้นะครับคือทำไมยังลันช์ไม่ได้ โอเค ในแง่นโยบายเรื่องนี้มีปัญหา และต่อให้คุณเชื่อว่าโครงการนี้ดีมาก วันนี้การที่ลันช์ไม่ได้ให้คนลงทะเบียนได้ อันนี้มีปัญหาแล้ว โอเค นะครับแล้วแต่ปัญหานี้ผมไม่เล่าแล้วกันว่าเกิดจากเรื่องอะไร โอเค อ่ะ นี่คือ TI ที่ ขอเพิ่มนิดได้ไหม นิดเดียวฮะ ผมเทียบเคียงให้ฟังว่า ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นท่วงทำนองของฝ่ายการเมืองที่ปรับสภาพ อ๋อ อันนี้เป็นสิ่งดี โอเค แต่สิ่งที่การเมืองดูท่าทีจะไม่ปรับสภาพ คืออั นนี้ไม่ดี อ่า เช่น คดีการโกงข้อสอบ ดูท่วงทำนองรัฐบาลจะไม่ปรับสภาพเลย แล้วก็ดื้อดึงเห็นไหมมันไม่ใช่เป็นวิธีการปกตินะ แล้วแต่มุมมองว่าเขาจะหยิบเรื่องไหน รัฐบาลเนี่ยจะไม่เสื่อมเพราะเรื่องของ TSAI หรอก แต่พอโจมตีไปแล้วคนก็ยกให้ นี่มุมมองในภาคการเมืองนะ โอเค แต่การที่รัฐบาลถ้าสมมุติว่ารัฐบาลฟังรายการของเราวันนี้และเห็นมุมมองของเราว่า จะติงให้เห็นรัฐบาลควรจะแก้ยังไง จะปรับยังไงจะเดินหน้าตรงไหน และหยิบเอาไปใช้รัฐบาลไปได้ และรัฐบาลจะไม่มองเลยว่า รายการของเรามาเพื่อติงรัฐบาลอย่างเดียว เพราะมันมีมุมมองจาก โอเค ฝ่ายที่เราวิเคราะห์ ก็หวังว่ารัฐบาลคงจะเห็นบ้างนะครับ แล้วก็ให้เกียรติมาในรายการบ้าง เพราะผมมีปัญหาคำถามหลายอย่างที่อยากจะถามทางฝั่งรัฐบาลเหลือเกินหลาย ๆ หัวข้อเลยนะครับ อีกนิดเดียวไปต่อนะฮะ อาจารย์ศิโรจน์คุณศักดา ไทยช่วยไทย plus 60-40 ถ้าพูดถึงไฮไลท์ผลงานของรัฐบาลผมว่าโครงการนี้น่าจะเป็นหนึ่งในโครงการนะครับที่รับเสียงตอบรับจากประชาชนนะค่อนข้างมากเลยนะครับกับไทยช่วยไทย plus 60-40 โครงการที่รัฐบาลช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนด้วยการช่วยสมทบให้วันละ200 บาทใช่ไหมครับโดยให้โควต้านะเดือนละ 1,000 บาทถูกต้องไหมครับเป็นระยะเวลา 4 เดือนเต็มๆรวมเป็นเงิน 4,000 บาทโดยทางสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าหลังดำเนินโครงการมาครบ 2 เดือนแล้วมีประชาชนใช้สิทธิ์แล้วกว่า 26 ล้านราย มีร้านค้าเข้าร่วมนะฮะร้านค้าเนี่ยเข้าร่วมกว่า 1,190,000 กว่ารายนะครับและมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานรากแล้วกว่า 86,442 ล้านบาทเอาพูดตรงๆนะฮะทีมงานผมรีวิวมาแล้วช่วยลดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะใช้ได้ทั้งร้านค้าทั่วไปแพลตฟอร์ม Delivery นะฮะระบบขนส่งสาธารณะไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านได้ใช้หรือเปล่าอาจารย์ศิโรจน์ได้ลองใช้ไหมฮะ ผมใช้ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงครับซึ่งแต่ว่าสายสีอื่นใช้ไม่ได้นะสายพวกที่เป็นสัมปทานเอกชนใช้ไม่ได้ซึ่งจริงๆควรจะทำให้ใช้ได้ ครับแต่ถือว่าดีไหมโครงการนี้60-40โอเคไหมอ่ะ ก็ประชาชนได้ประโยชน์ก็ดีอยู่แล้วครับคำถามของโครงการนี้มันอยู่แค่ว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่า ครับ ใช่ไหมครับโครงการนี้ก็คือโครงการที่เหมือนกับการให้แอสไพรินในเวลาที่คนป่วย ซึ่งตอนนี้ในเดือนกันยายนนี้มันจะหมดแล้วอะปัญหาของรัฐบาลตอนนี้คือหลังจากนี้คุณจะทำยังไงต่อ what is to be done โอเค after September เนี่ยคุณจะทำอะไรอะ อ่า ซึ่งเป็นโจทย์ที่ฝ่ายค้านก็พูดใช่ไหมครับว่าโอเคคุณยิงกระสุนล็อตใหญ่ไปแล้ว เรียบร้อย นะครับตอนนี้เดือนกันยากระสุนหมด เรียบร้อย คำถามคือรัฐบาลจะทำยังไงรัฐบาลเริ่มพูดออกมาแล้วว่าอาจจะพิจารณาต่ออายุเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งซึ่งคำถามคือเหมาะสมหรือเปล่าแล้วนะเพราะว่าถ้าคุณทำเฟสแรกไป 200,000 ล้านแล้วคุณยิงต่ออีก 200,000 ล้านเนี่ยปัญหาเรื่องประเทศไม่มีตังค์มันจะยิ่งหนักขึ้นนะวันนี้เราเห็นแล้วว่าในการประชุมงบประมาณของประเทศในยโจทย์ใหญ่คือวันนี้ประเทศไม่มีตังค์ ครับ มีเงินนอกงบประมาณเยอะแยะยังไม่ถูกดึงมาใช้ ถ้าเกิดวันนี้นะครับรัฐบาลทำเฟสแรกไปนะครับแล้วพอหมดกันยาคุณที่จะทำเฟส2เนี่ยผมว่าเสียงวิจารณ์จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วว่าตกลงคุณจะแจกเงินไปเรื่อยๆต่อเนื่องใช่ไหม จากคำชมอาจจะเป็นคำ คือมันคือการเลี้ยงไข่แล้วอะ โอเค คือในสุดสิ่งที่เราต้องการจะเห็นจากรัฐบาลคือการฟื้นเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม
ไอ้คำว่ารวยไม่ไหวที่คุณอนุทินประกาศเนี่ยแล้วทำให้คนเลือกคุณอนุทินเนี่ยวันนี้รวยไม่ไหวมันมาหรือยังไงถ้าเรายังต้องกระตุ้นอยู่ก็แปลว่าจากรวยไม่ไหวมันกลายเป็นจนไม่ไหวแล้วถ้าจนไม่ไหวยังต้องเอาเงินไปอัดอีก2 แสนล้านเป็น4 แสนล้านเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าประชาชนจนไม่ไหวแต่รัฐบาลไปไม่ไหวมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแฟร์นะคุณศักดาว่าไงครับ60-40หรืออะไรเพิ่มเติมโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีคุณทินรู้ไหมครับว่าพรรคการเมืองหรือฝ่ายค้านไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายค้านพรรคประชาชนพรรคประชาธิปัตย์พรรคกล้าทำในขณะนี้นะยุคไหนยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่กลัวมากที่สุดก็คือรัฐบาลทำอะไรแล้วคนชอบนี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับฝ่ายค้านทีนี้เรามาจับประเด็นเริ่มต้นก่อนว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ใช้เงินละโอเคโครงการการใช้เงินเนี่ยเพื่อบรรเทาเพื่อลดหย่อนเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนบรรเทาให้กับประชาชนถามว่ามันดีกับประชาชนไหมต้องตอบว่าดีประเด็นที่สองมันอยู่ว่ามันจะยั่งยืนไหมระบบเศรษฐกิจ GDP ของประเทศเพดานในการที่จะไปต้องไปกู้ยืมอะไรเนี่ยมันจะทำให้เป็นภาระเป็นหนี้ของประเทศต่อไปในอนาคตเป็นลูกเป็นหลานอะไรไหมนั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้าเรามองกันแบบเรานะเราพอเข้าใจได้แต่ชาวบ้านในฐานะที่ผมแบบต้องไปช่วยสสเขาหาเสียงเนี่ยไปลงพื้นที่มาลงสมัครผู้แทนมาเนี่ยเราเข้าใจว่าฉันไม่สนใจหรอกขอให้รัฐบาลทำให้ฉันให้ได้แล้วกันแต่หลังจากนั้นรัฐบาลต้องไปแก้ไขในฐานะผู้มีสติปัญญาและมีอำนาจหน้าที่คนละประเด็นกันนะฉะนั้นเวลาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมบอกเลยผมบอกลูกสาวคุยกันบอกว่าอย่าไปตีอย่างเดียวอะไรที่ดีก็ต้องชมแต่อะไรที่ไม่ดีเนี่ยใช้การเสนอแนะไม่ใช่โจมตีเพื่ออะไรเพื่อจะล้มวันนี้ล้มก็ไม่ได้คุณจะไปล้มทำไมคุณก็เชียร์ไปเลยถูกแล้วที่ทำเนี่ยมันล้มไม่ได้ตีทุกวันให้เกียรติเราต้องเป็นกำลังใจให้รัฐบาลเดี๋ยวก่อนทีมงานเอาพร็อพมาให้ผมหน่อยเราเป็นกำลังใจให้รัฐบาลหน่อยเร็วมาแต่เราจะได้จังหวะนะคุณทินจังหวะแล้วฮะจังหวะที่รัฐบาลเนี่ยเซแต่ยังไม่ล้มจะเป็นจังหวะที่รัฐบาลกลับมาเงี่ยงหูฟังคนที่วิเคราะห์วิจารณ์รัฐบาลแบบเชิงชี้แนะมากที่สุดผมกับมองอย่างนั้นนะโอเคเป็นจังหวะที่ดีที่สุดถ้าเขาไปแล้วดีเขาชอบไม่มีคนท้วงติงเลยนะเขาจะไม่ฟังคนวิพากษ์วิจารณ์แบบเราโอเคเพราะฉะนั้นอาจารย์ศิโรจน์คุณศักดาคุณผู้ชมครับเราต้องเชียร์รัฐบาลเป็นกำลังใจให้รัฐบาลนะครับเฮ้ที่เราทำพร้อมมาเวลาคุณเชียร์เขาเนี่ยคุณต้องบอกคนถูกเชียร์เขาให้รู้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะเหมือนจุฬาเข้าใจไหมครับเชียร์รัฐบาลคุณอนุทินเชียร์ครับคือดีก็เชียร์เอาดีก็เชียร์ไม่ดีก็แช่งผมอุตส่าห์เนี่ยดีก็เชียร์เย้โอเคไปต่อนะฮะขออนุญาตไปต่ออีกหนึ่งเรื่องนะฮะคุณผู้ชมครับผู้กำกับหนุ่ยฮะบอดี้การ์ด5 นายกรัฐมนตรีตระกูลชินสู่ผู้อำนวยการปยป.ประเด็นการแต่งตั้งท่านพันตำรวจเอกวัฒนยูวิทยาพโลไทยหรือผู้กำกับหนุ่ยถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงทางการเมืองที่น่าจับตามองอย่างมากนะครับเพราะอาจจะนำสู่การส่งสัญญาณว่าความสัมพันธ์ระหว่างพรรคแกนนำและพรรคร่วมยังคงราบรื่นและแลกเปลี่ยนประโยชน์กันได้คืองี้คุณผู้ชมล่าสุดครม.ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งนะฮะผู้กำกับหน่วยคนนี้แหละครับท่านพันตำรวจเอกวัฒนยูจากตำแหน่งรองผู้อำนวยการให้เลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองหรือว่าสำนักงานปยป.ซึ่งตำแหน่งผู้อำนวยการนี้นะครับเป็นตำแหน่งนักบริหารระดับสูงเทียบเท่าระดับ 41 เลยนะครับหรือเทียบเท่าระดับปลัดกระทรวงเลยนะครับผู้กำกับหน่วยเป็นที่รู้จักในแวดวงการเมืองและสังคมในฐานะนายตำรวจอารักขาคนสนิทที่ดูแลความปลอดภัยให้กับครอบครัวของคุณทักษิณชินวัตรมาอย่างยาวนานโดยทำหน้าที่อารักขานายกรัฐมนตรีของไทยมาแล้วถึง4ท่านซึ่งในจำนวนนี้ เป็นผู้นำจากตระกูลชินวัตรถึง3ท่านได้แก่อดีตท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็อดีตนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะฮะและยังมีท่านนายกแพทองธารชินวัตรมองอย่างไรครับกับเรื่องนี้น้ำเงินแดงราบลื่นลงตัวใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์สั้นๆผู้กำกับหน่วยได้เป็นนะครับในโควต้าของเพื่อไทยนะครับก็คือว่าคุณยศนันท์เป็นคนเสนอเข้าครม.เพราะว่าปยป.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยู่อันเดอร์คุณยศนันท์นะครับแต่ว่าในแง่การเมืองเนี่ยปยป.เป็นองค์กรที่เดี๋ยวจะถูกยุบอยู่แล้ว
คือเป็นคิวอยู่ในคิวที่คุณประกรณ์ได้ระบุไว้แล้วเป็นองค์กรซึ่งยังไงก็ต้องอยู่เพราะว่าเป็นองค์กรซึ่งเกิดมาจากรัฐมนตรี 60 นะครับช่วงที่มันมีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ในการปฏิรูปประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้เรื่องยุทธศาสตร์ 20 ปีต่างๆมันจบไปแล้วโดยพฤตินัยมันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นยังไงคงสำนักงานเนี่ยต้องถูกยุบ ครับ ดังนั้นถ้าเกิดมองว่าเป็นการเมืองก็เป็นการเมืองที่ผมว่าคุณอนุทินก็ไม่ธรรมดานะครับตั้งคนของครอบครัวชินวัตรตามที่คุณยศชนันท์เสนอ ฮะ แต่ตั้งไปอยู่ในองค์กรซึ่งเดี๋ยวก็ถูกยุบ ถ้ามองให้เป็นเรื่องการเมืองนี่คือไปองค์กรซึ่งเดี๋ยวถูกยุบนะครับ ก็โอเคในเมื่อคุณใกล้จะเกษียณก็ให้คุณได้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับในสัดส่วนที่ยศชนันท์เป็นคนเสนอเข้ามา ผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องแยก2เรื่องนะครับในปยปเนี่ยมีคนจำนวนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานนะครับองค์กรเนี่ยถามว่าคนถูกยุบไหมผมก็คิดควรจะถูกยุบนะครับแต่ว่าในช่วงที่เพื่อไทยเขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็พยายามจะทำให้โครงไอ้องค์กรเนี่ยซึ่งมันยังไม่ได้ถูกยุบในยุคเพื่อไทยเนี่ยมันมีการปรับปรุงบทบาทหน้าที่นะครับบางส่วนของปยปก็ถูกใช้เป็นฐานในการทำเรื่องทักก้าเป็นฐานในการทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับทีนี้พอเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จบไปเรื่องทักก้าจบไปเนี่ยเหตุผลในการมีปยปมันก็ยิ่งจบมากขึ้นไปโดยปริยายต้องพูดว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนพยายามทำให้ปยปอยู่ต่อถึงแม้มันจะต้องควรถูกยุบไปนานแล้วเพราะตอนนี้เมื่อเพื่อไทยหลุดทักก้าไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ไม่มีเนี่ยเหตุผลในการเก็บปยปไว้ก็ไม่มีก็ให้คุณยศชนันท์ได้เสนอคนไปอยู่ในตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวโครงการก็ถูกยุบไปแต่ที่แน่ๆครับมีคุณผู้ชมบอกว่ารายการไม่ถูกยุบแล้ว เย้เชียร์รัฐบาล รายการเราไม่ถูกยุบแล้ว เย้แล้วบอกว่ารายการวันนี้มาแปลกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกลัว ไม่ได้กลัวอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ เรามาให้กำลังใจรัฐบาล เย้เราไม่ถูกยุบแล้วพวกนี้ข้างนอกเชียร์หน่อยตบมือหน่อยเนี่ย3 คนนี้กรี๊ดหน่อยแล้วโอ้โหก็ถูกเลยเว้ยแล้วคุณทินรู้ได้ไงรู้ได้ไงไม่ถูกยุบผมไม่รู้เขาจะยุบอะไรใครไม่ใช่ผมบอกอาจารย์ศิโรจน์รู้ว่าเราไม่ใช่ไม่เคยโดนมาแล้ว เราโดนมาแล้วเราเฉยๆฮะมาเถอะจะเอายังไงก็มาเถอะถูกต้องไหมครับการปรับตัวที่ดีเนี่ยเป็นคนฉลาดนะรายการนี้เริ่มใช้ได้แล้วไม่ใช่ครับมีคุณผู้ชมบอกว่าให้วันนี้วันเดียวนะที่เป็น ให้วันนี้วันเดียวนะครับแต่เราก็ยังวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิมนะให้วันนี้วันเดียวเพราะอะไรจริงๆผมก็รู้สึกว่าน่าจะได้แค่วันเดียวมั้ง เพราะเราพยายามหาแขกแล้วที่จะมาพูดในด้านดีๆหรืออวยรัฐบาลนี่ยากเหลือเกินนะอาจารย์ไม่หรอกครับผมว่าอย่างนี้นะครับเวลาคนประเมินการทำงานของรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็ต้องประเมินจากผลที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยผลที่มันเป็นเชิงบวกมันยังไม่เยอะก็ต้องยอมรับความจริงใช่ไหมแต่ว่าอย่างถามผมเนี่ยผมก็โชคดีที่ได้คุยกับคนเยอะผมก็รู้ว่าหลายเรื่องเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจที่ดีเพียงแต่ว่าความตั้งใจที่ดีเนี่ยมันยังไม่สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ได้มันคือปัญหาของการ execute ไงครับอย่าง AI passport เนี่ยพูดตรงๆนะครับ AI passport มีปัญหาเรื่อง TOR ใช่ไหมซึ่งฝ่ายค้านก็ตรวจสอบได้ดีนะครับแต่ว่านอกเหนือจากเรื่อง TOR เนี่ยผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน AI passport เนี่ยมันคือวาระของประเทศไทยนะครับที่ผมว่าวันนี้ใครเป็นรัฐบาลก็เห็นว่าประเทศต้องการการอัปเกรดฉะนั้นประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแรงงานที่ไม่เก่งเยอะเกินไปนะครับเราไม่สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศได้ด้วยทักษะที่คนไทยมีเพราะคุณทินหรือท่านผู้ชมเห็นว่าตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับเริ่มมีการพูดถึงเรื่องการรีสกิลเริ่มมีการพูดถึงเรื่องการอัพสกิลเริ่มมีการพูดถึงเรื่อง S curve นะครับพรรคประชาชนก็มีการพูดถึงเรื่อง New Economyนะครับพูดถึงเรื่องการสร้างเครื่องจักรเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับผมเนี่ยวิจารณ์ทุกรัฐบาลแต่ถ้าถามผมเนี่ยนะครับความพยายามจะสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยเป็นโจทย์ที่ทุกรัฐบาลเห็นพลเอกประยุทธ์ก็เห็นนะครับเราถึงเห็นการทำคอริดอร์ระเบียงเศรษฐกิจคุณแพทองธารรัฐบาลเศรษฐาก็เห็นแต่วิธีของแพทองธารเศรษฐาคือใช้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์รัฐบาลอนุทินเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงการ AI Passport คอนเซปต์ก็คือมาจากเรื่องพวกนี้นะครับจะรีสกิลคนไทยยังไงโจทย์นี้ไม่ผิดแล้วไม่ใช่เป็นโจทย์ที่แค่ภูมิใจไทยคิดถ้าพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลเขาก็จะทำโปรเจกต์แบบนี้แต่เขาจะใช้อีกเครื่องมือหนึ่งเพราะฉะนั้นวาระของประเทศแบบนี้คือเราจะเพิ่มทักษะคนไทยยังไงเราจะรีสกิลคนไทยยังไงคุณแพทองธารแกถึงหาเสียงปี66ว่าถ้าแกเป็นรัฐบาลแกจะฝึกทักษะคนไทย20 ล้านคนไงซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมว่าอันนั้นปั่นตัวเลข20คุณจะฝึกทักษะคน20 ล้านคน4 ปีฝึกปีละ5 ล้านคนอันนั้นเกินไปแต่วิธีคิดเนี้ยถูกใช่ไหมเพราะวันนี้สิ่งที่เราเห็นคือว่าทุกรัฐบาลเข้าใจว่าการอัปเกรดประเทศจำเป็นจะอัปเกรดยังไงคืออัปเกรดด้วยการพัฒนาคุณภาพคนเพียงแต่ว่าแต่ละรัฐบาลใช้เครื่องมือไม่เหมือนกันและแต่รัฐบาลที่ใช้เครื่องมือไม่เหมือนกันเนี่ยประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน AI Passport ของรัฐบาลนี้ก็เหมือนยุคอุ้งอิงที่อยากจะทำเรื่องเทรนคนไทย20 ล้านคนนะครับคอนเซ็ปต์มันคือคอนเซ็ปต์เดียวกันแต่ execute ปัญหาคือการ execute นะครับที่มีปัญหา
เนี่ยคือผมวิจารณ์ทุกบ้านแต่ผมเข้าใจวิธีคิดทุกคนนะครับ โอเค ผมไม่ได้วิจารณ์ศาสตร์เสียเทเสีย โอเค ปัญหาของ AI Passport คือการ execute โอเค เดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์ต้องมีภารกิจต่อ ใช่ ไหมครับคุณศักดา อยู่ได้ แป๊บเดียวตอนเนี้ยมีคุณผู้ชมเขาเอฟแล้วนะเขาเอฟผู้สองอันเนี้ย2 ชุดนะ นะ มีเนี่ยเอฟผู้2 ชุด เราขายป่ะ ช่วยหน่อยคุณผู้ชม ผมขออนุญาตนะฮะ ต้องให้คนทำเป็นคนมาชูนี่สามคนนี้ใครเป็นคนท ใครเป็นคนทำ ำมาเลยมาคนทำเข้ามาโชว์เลยแม่ ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเชิญท่านอนุทินมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเชิญท่านพิพัฒน์ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเชิญคุณสุภชัยใจสมุทรมานะครับ ไม่ใช่เราไม่พยายาม นายกโทรมา เอาไปเหรอฮะ รับเลย โทรหานายกเลย รับเลย วิจารณ์นายกเยอะ รับเลย โทรเลย ขอท่านนายกให้เกียรติรายการถก เดี๋ยว ถีงหน่อ เดี๋ยวจะหาว่าสิโรจน์วิจารณ์รัฐบาลแต่ไม่คุยกับรัฐบาลนายกไม่ใช่นะครับโทรหานายกเลย ท่านนายกโทรมาจริงเหรอ จริงดีครับเนี่ยโทรอยู่เนี่ย เอานะเอาจัดมา เนี่ย เอาเว้ยเฮ้ย เนี่ยเมื่อกี้นายกโทรกลับมาเนี่ย เอา ตอนนี้ไม่รับแล้ว อันนั้นไง โทรตอนเนี่ยนี่ไงรับแล้ว โอ้ยอาจารย์วางทำไมลง รับช้าไงเป็นนายก เร็ว สวัสดีครับ นายกรัฐมนตรี สวัสดีครับท่านนายกครับตอนนี้อยู่ในรายการถกไม่เถียงอยู่ตอนนี้ออกอากาศสดรายการถกไม่เถียงอยู่ อันนี้พูดจริงๆ สวัสดีครับท่านนายกรัฐมนตรีครับผมทินโชคกมลกิจครับท่าน ค ค รั รั บบ อันนี้ออกอากาศสดจริงนะครับ ไม่ได้พูดเล่นอันนี้ให้ดูจริงนะ จู่โจมนี่เลยเหรอ จู่โจมอ ไม่ ย่างนี้ ฮะผมเป็นกำลังใจให้ท่านครับท่านนายกครับ นายกมีหน้าที่ต้องตอบคำถามประชาชนตลอดเวลาครับนายกมีหน้าที่ต้องตอบคำถามประชาชนตลอดเวลาวันนี้โจทย์ของรายการคืออยากฟังว่าผลงานเด่นของรัฐบาลคืออะไร แล้วเราคุยกันไปแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมถามนายกเพราะผมเป็นคนโทรให้นายกรีวิวตัวเองว่าผลงานเด่นของตัวเองตอนนี้คือเรื่องอะไรท็อป โอ้ย 3 เรื่อง โทรมาตอนนี้นี่ เดี๋ยวยังตั้งสติไม่ทันผมนึกว่ามีเรื่องอะไร ให้ตั้งสติให้ตั้งสติเร็วเท่ากับการกอดจุลพันธ์เพราะกอดจุลพันธ์เร็วมาก อย่าไปเรียกว่าผลงานเลยครับ เราก็ทำทุกอย่างตามที่ เราได้แถลงนโยบายไว้แล้วก็ได้หาเสียงตอนหาเสียงเลือกตั้งก็ได้ให้คำสัญญาที่เราได้ให้กับพี่น้องประชาชนไว้ทั้งหลาย แล้วก็ปฏิบัติตามเกือบทุกอย่างแล้วล่ะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ต้องเป็นการที่ต้องใช้เวลาในการทำให้เรียบร้อย แล้วก็ยังดำเนินการต่อไป ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามแทร็กของมันครับ ครับ เวลาโดน อาจาร คน ย์ถามตอนนี้ผมตอบไม่ถูก อย่างนี้ผมขออนุญาตได้ไหมฮะอาจารย์สิโรจน์ท่านนายกครับผมทินโชคกมลกิจนะครับ ให้ทินช่วย พิธีกรรายการถกไม่เถียงผมขออนุญาตท่านนิดเดียวครับสั้นๆครับท่านครับคือ นี่ช่องไหนครับเนี่ย นี่ของช่องวันครับช่องวันฮะ GMM ฮะ GMM ครับ ครับ ท่านนายกครับถ้าจะให้ท่านสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจรัฐบาล อยากจะให้เข้าใจในมุมไหนบ้างครับท่านครับในการทำงาน ก็รัฐบาลนี้เราก็ทำงานทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ แล้วก็ต้องการให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับการยกระดับให้ดีที่สุด แล้วก็เศรษฐกิจก็จะต้องทำให้มันเข้มแข็งที่สุดทำให้ประเทศไทยของเรามีพื้นที่ที่ยืนอยู่ในประชาคมโลก ครับ ด้วยความสง่างามนะครับ ซึ่งตั้งแต่เข้ามาท่านคุณทิมคุณ ฮะ อาจารย์สิโรจน์ก็เห็นนะครับ ว่าไอ้ตัวชี้วัดต่างๆ มันก็ดีขึ้นมาหมด ครับ ผมไปที่ไหนไปพบผู้นำต่างประเทศทั่วโลก ทุกคนก็ชื่นชม ครับ การทำงานของรัฐบาลไทยแล้วก็สถานะของประเทศไทยในตอนนี้ ครับ ซึ่งผมก็ยังพูดคุยกับกับทีมงานของผมแล้วก็มีแต่พวกเราในบ้านเนี่ย ที่ไม่ค่อยชอบรัฐบาลก็ ครับ ได้แต่หาเรื่องทุกวันส่วนใหญ่เป็นเฟกนิวหมด ผมพูดได้เลยนะครับว่าเป็นเฟกนิวแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจจะ ครับ จะสร้างขึ้นมาเพื่อ discredit เพื่อทำให้เกิดความ ครับ เข้าใจผิดของประชาชนต่อรัฐบาล แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่า ครับ เขาก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ครับ ด้วยบทบาทหน้าที่ของเขา ครับ นะ ท่านนายกผม เราอย่าไป ไม่กวน บอก เวลาท่านละผมไม่กวนเวลาท่านแต่ผมขออีกคำถามเดียวนะครับท่านนายกคิดว่าตอนนี้ท่านหนักใจเรื่องอะไรมากที่สุดฮะเอาหนึ่งเรื่องเลยครับท่านครับที่ท่านหนักใจ และคิดว่าจะต้องต้องใช้สัพพะกำลังในการแก้ไขมากที่สุดนะครับท่านครับ หมายถ้าผมพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผม
ไม่รู้สึกรู้สานะ อืมอืม ในเรื่องของการทำงานผมไม่ได้มีความหนักใจอะไรเลย ผมได้รับความร่วมมือ ครับ ที่ดีมากกับทุกภาคส่วนนะครับ ครับ ทั้งข้าราชการฝ่ายการเมืองรัฐมนตรีทุกคนในคณะรัฐมนตรีของผม ครับ แล้วก็เพื่อนข้าราชการฝ่ายประจำกองทัพนะนักธุรกิจภาคเอกชนนะครับ พี่น้องประชาชนที่เราพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อรับใช้พวกเขา ครับ มันก็ผมก็ตรงไหนที่เป็นปัญหาไอ้ปัญหามันต้องมีแน่แหละ ครับผม งานระดับประเทศ แล้วก็แก้ไขปัญหาไปด้วย อืม ด้วยระบบด้วยสตินะครับ แล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้นะครับ ครับท่านครับ โอเคครับท่านครับ โอ้ สุด อาจารย์ศิโรจน์วันหลังต้องบอกก่อนดิ ท่านนายกนิดเดียวสั้นๆฮะท่านจะให้เกียรติรายการถกไม่เถียงทางช่องวันได้เมื่อไหร่ครับท่านครับ ขออนุญาตท่านนะเรียนเชิญ อยากจะให้มาสนทนา ช่วงนี้มีเดินทาง อืม ต่างประเทศบ่อย แล้วก็มีรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างเนี้ยตอนเนี้ย ฮะ ที่ผมรับโทรศัพท์ได้เพราะผมกำลังรอต้อนรับ ประธานาธิบดีมินอองไลน์ท่านกำลังจะเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลอยู่ รับทราบครับท่าน นะครับวันนี้ก็ดูแล้วอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ถ้าจะถามเนี่ย ฮะ เราก็ไปคิดว่าพม่าที่ประเทศเมียนมาอาจจะมีปัญหาเรื่อง ฮะ อะไรก็แล้วแต่ ครับ วันนี้ที่เราหารือกันเนี่ยเขาก็เปิดประเทศทุกอย่าง สิ่งที่สำคัญที่เราได้มา วันนี้ก็คือท่านประธานาธิบดี ยืนยันว่าเรื่องของแก๊สธรรมชาติที่เรา ไปช่วยเขาขุดนะครับ อยู่ที่ประเทศของเขาเนี่ยเขายืนยันว่าเขาจะซัพพลายเขาจะให้การสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องมีการขาดการ ครับ ซัพพลายของแก๊สธรรมชาติจากฝั่งประเทศเมียนมางั้น ครับ ถ้าเราก็มีของเราเองในฝั่งอ่าวไทยอยู่ด้วย ครับ แล้วถ้าเราได้รับการยืนยันเช่นนี้จากประเทศเมียนมาเราก็มีความมั่นใจได้ว่าในเรื่องของการขาดแคลนก๊าซธรรมชาติก๊าซหุงต้มก๊าซนู่นก๊าซนี่ไฟฟ้าผลิตสมรรถความสามารถในการผลิตไฟฟ้ามันก็ไม่ใช่ประเด็นที่ต้องไปนั่งกังวลอีกต่อไป ถึงแม้ว่าเราจะมีไอ้วิกฤตเรื่องพลังงานในภูมิภาคตะวันออกกลางอยู่ใช่ไหมครับ ได้ครับท่านครับ ยังไงท่านเมตตารายการถกไม่เถียงของผมหน่อยนะครับ ว่าท่านสะดวกวันไหนมาสนทนาธรรมกันทั้งด้านรายการ คือวันนี้จริงๆอ่ะเราตั้งถามอาจารย์ศิโรจน์ได้นะเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะกับคุณศักดานพศรีด้วยกันเนี่ยคือเราพยายามที่จะมองมิติที่ว่าท่านรัฐบาลท่านนายกเองนะครับอย่างเช่นมิติที่ไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้เราได้รับการชื่นชมผมเองก็ชื่นชมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านนายกมานั่งคุยในรายการแล้วก็ได้อธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลทำอะไรบ้างแล้ว ได้ยินดีครับขอให้เวลาผม เต็มที่เลยครับ อย่าจู่โจมแบบอาจารย์ศิโรจน์แบบนี้ เอาไปเดี๋ยววันนี้ ผมต้องแกจะชวนผมไปกินลาบที่ไหน วันนี้โปรดิวเซอร์รายการคุณโบเนี่ยก็โทรหาท่านนายกนะครับเบอร์ลงท้ายด้วย 9339 ไปแต่เผอิญท่านอาจจะติดภารกิจอยู่ไม่ได้รับ ครับ นะครับ ครับ ยังไงจริง ๆ ผมก็มีเบอร์ท่านแหละผมก็เคยโทรไปหาท่านก็ไม่รับผม ไม่เป็นไรฮะท่านฮะยังไง ส่งมาเสร็จนะ ยังไงฮะท่าน นี่ ฮะ คนโทรมาแล้วรับนี่สำคัญมากนะเนี่ย ครับเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็ยังไงเดี๋ยวขอความอนุเคราะห์ความเมตตาด้วยนะครับในอนาคตผมไม่รบกวนเวลาท่านอาจารย์ศิโรจน์นิดนึงอาจารย์ศิโรจน์ครับครับ วันนี้อาจารย์ด่าผมมาเนี่ย วันนี้ผมกึ่งด่ากึ่งชมท อ้าว ำวิจารณ์ตามหน้าที่ ก็เหมือนเวลาท่านนายกเป็นฝ่ายค้านก็ต้องวิจารณ์รัฐบาลตามหน้าที่ โอเค ใช่ไหมครับ แต่จะเป็นฝ่ายค้านเดี๋ยวผมนึกว่าเป็นฝ่าย ไม่ใช่ตอนที่ภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านก็ต้องวิจารณ์รัฐบาลเอาไง มันก็ต้องวิจารณ์ตามหน้าที่ ยังไม่ได้เป็นโฆษกรัฐบาล แต่ว่าวันนี้ถามคำถามสำคัญ จะร้องเพลงอะไรให้มิงออนไลน์ฟัง พนะ โอ้โห เอาละ ลุงยาบาเล่มั้ง ลุงยาบาเล่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านเดี๋ยวก็คงเป็นข่าวพรุ่งนี้ เพลงอะไรก็ได้แต่อย่าร้องเพลงผู้ชนะ10 ทิศนะครับ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีเรื่อง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับท่านนายกครับขอบคุณมากครับท่านครับ ขอณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องเตือนเดี๋ยวร้องผู้ชนะ ไม่ยุบ 10 ทิศ อะไรฮะ ไม่ยุบ ไม่ยุบอะไรฮะ ไม่ยุบรายการ ไม่เกี่ยว ไม่มีใครจะมายุบเราได้ มันไม่ได้เกี่ยวว่าเรารอดหรือไม่รอด โอ้ความสามารถสูงนะ รายการเราเนี่ย นี่ต้องขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ ผมเป็นคนโทรครับ อาจารย์เป็นคนโทรต้องขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์เพราะว่าทีมงานของเราพยายามโทรแล้วโทรอีก ไม่ใช่ โทรแล้วโทรอีก ผมถึงบอกว่าผม ท่าน วิ ไม่ จารณ์ รับ ทุกรัฐบาลแต่หน้าที่เราก็ต้องฟังทุกคนใช่ไหมล่ะคือบางคนที่แบบเชียร์รัฐบาลก็แบบเฮ้ยสีโรจน์ด่าแต่รัฐบาลแต่ผมต้องฟังทุกคนไงนึกออกไหมคือทุกคนมันก็มีบทบาทมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ
คุณเคยเห็นแขกคนไหนมาในรายการคุณรถโทรหานายกอย่างผมไหมครับ ไม่มีครับ ในประเทศนี้เคยมีไหมครับ นี่ ขอบคุณครับอาจารย์ นี่ถือว่าใช้ได้เลยถ้าท่านนายกว่างที่จะคุยได้นานๆเนี่ย รอท่านมีออนไลน์ไงรออยู่ มีออนไลน์ยังไม่มา แต่เดี๋ยวผมต้องรีบไป ใช่ อาจารย์ยัง ครั ไง บผม อาจารย์ช่วยย้ำกับท่านอนุทินอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทีมงานน้องโบ จัดหนักรายการนี้ แล้วเดี๋ยวผมโทรหาแล้วบอกว่ามาเถอะ ครับผม เรียนเชิญจริงๆให้เกียรติรายการ ได้ครับ ของเรานิดนึง ได้ครับ นะอาจารย์เนี่ยอาจารย์ศิโรจน์ต้องรีบไปแล้ว ใช่ใช่ใช่ ผมขออนุญาตมอบ โอเคครับ ก่นเลย ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ นี้ด้วยเดี๋ยวผม ขอบคุณมากครับ ให้ ขอบคุณครับ สามอย่างอาจารย์ศิโรจน์ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณศักดาจริงๆท่านวางสายก็ได้นะเอาพูดตรงๆกับท่านวางสายก็ได้นะแล้วบอกติดภารกิจนะแต่ท่านก็ยอมคุยนะครับ แล้วท่านก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะถามอะไรแต่แน่นอนแหละเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านอยู่ดีๆไปจู่โจมถามนู่นถามนี่ผมก็เลยถาม นี่แหละ ในวิสัยทัศน์ที่ท่านพอจะตอบได้นะตอนนี้แล้วอย่างอื่นเจาะลึกเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมก็ต้องมานั่งในรายการมาคุยกัน ในมุมมองของคนทำงานการเมืองที่อยู่ภาคสนามไม่ได้ไปมองแบบวิชาการหลักทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยนะผมเห็นว่าท่านเนี่ยสามารถสัมผัสได้นะนี่แล้วท่านนายกก็ยอมให้สัมผัสเห็นไหมลักษณะอย่างเงี้ยเป็นลักษณะคุณสมบัติพิเศษของคนที่เป็นนักการเมือง ยิ่งสูงและยิ่งแบบหมายถึงว่านี่เบอร์หนึ่งของประเทศนะยังสามารถพูดคุยรายการสดๆอะไรได้อะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะคุ้นเคยกับอาจารย์ก็เลยถือโอกาสเมื่อเข้าสายแล้วก็คุย แล้วก็ไม่ได้เป็นรูปแบบพิธีการอะไรมาก นี่คือนายกรัฐมนตรีของไทยที่ไม่ค่อยมีแบบนี้ที่สัมผัสได้เพียงแต่ว่าในบทนี้เนี่ยมันเป็นบทที่ท่านต้องเข้าใจว่าสภาวะวันนี้เนี่ยคนไม่ชอบท่านไม่ใช่ว่าสัมผัสท่านไม่ได้ ไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องคือนโยบายที่ท่านจะทำในอะไรเงี้ยโดยหลักการนะพรรคภูมิใจไทยโดยที่ท่านเป็นหัวหน้าเนี่ยก่อนที่จะไปเป็นรัฐบาลท่านไม่ได้บอกอะไรว่าจะทำนโยบายอะไรยังไงท่านไม่ได้ขายนโยบายให้เห็นชัดเจนไงพอท่านมาเป็นรัฐบาลเพราะว่าท่านได้เป็นรัฐบาลครั้งแรกด้วยท่านก็เลยกลายเป็นบอกผมมุมมองผมนะไม่รู้ว่าท่านจะทำอะไรในวันไหนเดือนไหนปีไหนคนก็คาดหวังก็รอคอยอ่ะพอเห็นท่านมาครั้งแรกเลยในเรื่องของเงินเยียวยาเดือนละ1,000อะไรเงี้ยไทยช่วยไทยพัฒน์เนี่ยคนก็โอเคแต่ท่านไม่ประชาสัมพันธ์ต่อหรือจะมีโครงการอื่นอีกไหมที่มันเป็นแบบนี้ที่คนชื่นชอบอย่างที่บอกไงว่าคนที่เป็นฝ่ายค้านหรือก็เป็นพรรคการเมืองที่จะต้องแข่งขันกับท่านในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปเขากลัวมากที่สุดว่ารัฐบาลทำแล้วให้คนชอบใช่ไหมอันนี้เลยเป็นมุมที่ผมว่าท่านและในนามของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องคิดถ้าท่านจะเป็นพรรคยืนหนึ่งต่อไปและจะเป็นรัฐบาลต่อไปงั้นท่านเข้ามาแค่4 เดือนท่านก็โดนเขาโจมตีแต่ผมมองนะว่าการโจมตีด้วยความรู้สึกหรือวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่ได้ทำให้รัฐบาลล้มสมการของมันเนี่ยวันนี้เนี่ยประชาชนเลือกพรรคต่างๆเนี่ยจนเห็นตัวเลขแล้วว่าใครจะไปจับอะไรกับใครก็ไม่สามารถล้มในสภาได้เพียงแต่ว่าท่านอาจจะเพิ่มความระมัดระวังว่าถ้าเขาไปจับมือกันแล้วไม่โหวตให้ท่านเขาแค่งดออกเสียงอย่างเงี้ยมันจะทำให้เสียรูปเสียทรงเสียความศรัทธาออกไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมที่อาจจะมีคำถามว่าอุ๊ยคุณอนุทินทำอะไรยังไงบ้างทำไมนู่นนี่นั่นมันมาด้วยการโกงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าท่านให้เกียรติรายการโทรไม่เถียงผมก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ท่านในการอธิบายแล้วผมก็ต้องถามแบบตรงไปตรงมาอย่างที่ผมเคยถามมาตลอดถูกต้องไหมครับแต่เมื่อกี้เนี่ยผมฟังจากที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยดูท่าทางว่าแนวทางของท่านอาจจะปรับให้มากขึ้นแล้วนะก็ไม่รู้ซึ่งเห็นไหมนายกรัฐมนตรีคนอื่นนี่จะออกรายการพูดกับทุกวันกับคนท่านยังไม่ได้เริ่มก็ซึ่งผมว่าอาจจะมาปรับกับรายการคุณทินก็ถ้ามาผมก็ถามแบบตรงไปตรงมาหลากหลายประเด็นที่สังคมตั้งข้อสงสัยแม้แต่ตัวผมมีข้อสงสัยหลายอย่างซึ่งมันไม่เหมาะกับการถามทางโทรศัพท์แค่นี้มันไม่เหมาะในมุมของผมนะครับถ้าจะให้ความเป็นธรรมแฟร์จริงๆมันต้องเห็นตรงนี้ให้เห็นท่านให้เห็นหน้าเวลาตอบใช่ไหมภาษากาย body language ทุกอย่างที่สำคัญนะคุณทินนะในมุมของผมในฐานะที่วันนี้ยังไม่ได้มาเล่นการเมืองและอยู่ในฐานะวิเคราะห์วิพากษ์ให้คนได้รู้ว่าฝ่ายการเมืองคิดยังไงเนี่ยผมอยากให้เห็นหลายแง่มุมเท่านั้นเองหนึ่งในมุมนั้นก็คือว่าการที่ท่านนายกเนี่ยจะต้องเตรียมเรื่องของการสื่อสารมาว่าจะทำอะไรกับทีมงานอะไรครับเงื่อนไขที่เป็นจำกัดนะ
สิ่งที่ผมเห็นมากที่สุดก็คือว่า ตอนที่ทั้งทีมงานของท่านเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีใหม่เนี่ย ครับ มันเลยเป็นผลหนึ่งทำให้เกิดการฉุดรั้งพันธนาการจนทีมขยับอะไรไม่ได้หรือเปล่า หรือสองทิศทางที่มันขยับขึ้นมาแล้วถูกโจมตีเนี่ยมันส่อไปในทางส่อนะยังไม่ได้ทำเพราะยังไม่มีเม็ดเงินทุจริตหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าตัดเรื่องพวกนี้นะรัฐบาลท่านใครก็ล้มไม่ได้ อ่ะรอดูกันต่อว่าท่านจะมา ฮะ เพื่อจะถามหรือเปล่าแต่วันนี้ขออนุญาตนะครับ ครับ สักดาครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ คุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีแล้วโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับ ต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง ซึ่งคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าฟังเสียงท่านอนุทินเมื่อสักครู่นี้แล้วอาจจะต้องดมยาดมเยอะๆนะฮะจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้1แพ็คนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับคุณผู้ชมมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ต่อกันที่อาหารแมวผมบอกได้เลยนะครับการเลือกอาหารแมวสักมื้อมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวครับอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนนะครับและสมดุลถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้นะครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเหมียวเหมียวนี่นะฮะของดีมีทั้งโอเมก้า 3 วิตามิน E พรีไบโอติกนะฮะสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านครับซูเปอร์ฟู้ดต่างๆนี่ของดีนะครับสำหรับแมวโตครับผลิตจากเนื้อสัตว์แท้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเหมียวเหมียวที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่ฮะต่อกันที่ห้องน้ำที่ดีครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิเรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอปซิเรโนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆครับแอปซิโรโนมอบให้คุณศักดานะครับ2แพ็คเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับต่างๆมากมายแล้วมีฝากไปถึงด้วยนะครับนี่นะคุณผู้ชมครับนายกหัวใจดนตรีกรุณาไปถอนแจ้งความประชาชนด้วยนะคะแล้วท่านจะดูแมนๆเลยครับนี่แหละครับคุณผู้ชมทำไมผมถึงอยากเรียนเชิญให้เกียรติมาในรายการผมจะได้ถามประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่สังคมสงสัยครับและที่ประชาชนบอกเนี่ยประชาชนจะรวยไม่ไหวแล้วค่ะผมเข้าใจนะครับว่ารวยไม่ไหวเนี่ยจริงๆคือเหมือนประชดประชันก็ถูกต้องแล้วครับแล้วรวยไม่ไหวจริงรวยตรงไหนผมจะได้ถามท่านนายกจริงๆถูกต้องไหมคุณผู้ชมที่เขียนมานี่ถูกต้องเลยนะครับหลายอย่างที่โกงใช่ผมก็ต้องถามท่านนะว่าท่านโกงมาหรือเปล่าตกลงมันยังไงเลือกตั้งใช่ไหมฮะหรือสวท่านคิดยังไงถูกไหมมันเป็นคำถามที่ถูกต้องมากเลยครับถ้าท่านไม่มาผมไม่มีโอกาสได้ถามท่านนะครับแต่ท่านมาผมก็ถามแบบตรงไปตรงมาถูกต้องไหมครับอย่างที่ท่านเขียนมาถูกต้องเลยถามเลยครับและมีคนบอกว่าพอมาออกรายการหน่อยก็เลียจุดกันปากมันเลยนะครับ
แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ ผมก็ไม่ได้เลียอะไรนะครับ แล้วผมไม่นิยมเลียอันนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมนิยมเลียอย่างอื่นฮะเลียไอติมฮะ ที่ผมอ่านคอมเมนต์ตรงนี้ได้และที่คุณศักดาอ่านคอมเมนต์ตรงนี้ได้เพราะว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ นี่คือ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับถ้าท่านสนใจครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับ2,000 บาทเลยนะครับส่วนลดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ BrainTech Tri-Screen นะครับหากคุณผู้ชมคิดว่าเราทำสิ่งเหล่านี้วันนี้เพื่อความอยู่รอดของรายการหมายถึงว่าผมจะต้องมาเชียร์รัฐบาลเพื่อความอยู่รอดของรายการผมขอบอกตัวนี้ว่าท่านคิดผิดนะฮะเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลหรือไม่รัฐบาลเลยนะครับอะไรที่ดีเราก็บอกดีอะไรที่ไม่ดีเราก็ตำหนิอย่างที่ผ่านมาถกไม่เถียงก็ทุกรัฐบาลเราก็ตำหนิในเวลาเดียวกันเราก็ชื่นชมบางอย่างของรัฐบาลที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับผมว่าเรามองน่าจะมองได้สัก2 มุมนะครับมุมหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นมีเหตุผลนะในฐานะที่เป็นสื่อหรือเป็นนักจัดรายการผู้จัดรายการเนี่ยมันเป็นความถูกต้องแล้วล่ะที่จะต้องทำแบบนั้นแต่คนที่วิพากษ์วิจารณ์หมายถึงว่าแขกรับเชิญที่มาในรายการเนี่ยจะไปในท่วงทำนองไหนยังไงอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ผู้ฟังชาวบ้านเนี่ยใช้ดุลพินิจด้วยเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเราจะไปดูลึกว่าคำถามที่คุณทินชงแต่ละครั้งแต่ละผู้รับเชิญอะไรเงี้ยอันนั้นมันอาจจะมองได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ไม่มีเอ็นเอียงอะไรเงี้ยนะมันมีทั้งคำถามที่ชมก็มีคำถามที่ไม่ชมก็มีซึ่งเป็นบทบาทถ้าหากว่าไปด้านใดด้านหนึ่งนี่มันทำให้เอียงด้วยซ้ำไปอันนี้มาแช่งอันนี้มาเชียร์เพราะผมเห็นแขกที่รับเชิญมาแล้วก็เขาชอบรัฐบาลก็มีนี่อย่างนี้คือถ้าท่านให้เกียรติรายการเราจริงๆนะครับถ้าท่านให้เกียรติรายการจริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยครับผมถามที่ทุกอย่างที่เขียนมาทั้งหมดแล้วก็แบบที่ผมถามแน่นอนฮะผมถามแน่นอน THAI Passport ผมถามแน่ๆครับคุณไม่ต้องห่วงผมถามแบบถึงพริกถึงขิงด้วยเพราะเราก็ทำเรื่องนี้มาถูกต้องไหมครับถามเรื่องโกงสอบแน่นอนอันนี้คืออาจจะเป็นเฉลยข้อสอบก่อนนะให้ท่านนายกก่อนถ้าท่านให้เกียรติมาท่านต้องตอบให้ได้คุณจินครับความสัมพันธ์ไทยพม่าครั้งนี้ท่านต้องตอบผมไม่ได้เพราะผมจี้ไปแน่นอนโดนแน่นอนนะฮะถามทุกอย่างไม่ได้เป็นการขู่นะแต่เป็นการบอกว่าให้เราต้องหาคำตอบรายการถกไม่เถียงเนี่ยมีผู้ชมรายการในจำนวนมากถ้าคนที่เป็นรัฐมนตรีนะมีเวลาและสามารถที่จะมาตอบอะไรได้เนี่ยสื่อสารกับประชาชนเนี่ยผมว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลดีขึ้นนะแต่ถ้าหากว่าเชิญแล้วไม่มาเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาชี้แจงแจกแจงแล้วแขกอื่นที่เขามาเนี่ยเขามองไปอีกมุมหนึ่งเนี่ยไม่มีใครให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเนี่ยกลับเป็นผลลบเพราะว่ากระบวนคิดตรงนี้เขาต้องปรับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับถ้าท่านให้เกียรติรายการของผมนะครับเรียนเชิญครับและวันออนวันแน่นอนทีมงานน้องโบเชิญออกอากาศเลยนะครับลงท้ายด้วย9339นะครับท่านนายกครับโอเคสวยงามครับขอบคุณมากเมื่อกี้นี้ให้บอกอะไรนะให้คุณผู้ชมพิมพ์อะไรมานะอึ้งอะไรชู1 นิ้วอะไรอ๋อยอดปกโอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ซึ่งอาจารย์ไปแล้วนะครับถ้าไม่ใช่อาจารย์ศิโรจน์เราไม่ได้คุยกับท่านนายกนะขอบคุณมากคุณศักดาครับเรียบร้อยเราสู้กันต่อโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับเอาละฮะโหวตของเราวันนี้ผลโหวตคือท่านผ่านมา4 เดือนคุณพอใจกับการทำงานของรัฐบาลหรือไม่พอใจอยู่ที่ 9% ไม่พอใจที่ 80%เฉยๆอยู่ที่ 11%อันนี้มันก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงเนาะครับคนโหวตเข้ามาเท่าไหร่เกือบ 3,000 โหวตขอบคุณมากๆครับสำหรับการโหวตขอให้ทุกท่านมีความสุขความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนครับอะไรนะนายกร้องเพลงเหรอนายกร้องเพลงที่อาจารย์ศิโรจน์บอกโอเคเราจบด้วยท่านนายกร้องเพลงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปเปิดWith my